โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมคลิปดีๆเหมือนเดิมแต่เมื่อเช้าครับรถตู้เราไม่ได้ขับเลยก็จะเอาไปถ่ายงานซะหน่อยสุดท้ายแบตหมดครับ2 ปีแล้วเมื่อกี้เรียกพี่เขามาเปลี่ยนแบตเดี๋ยวก็วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมอีก1โปรเจกต์นะครับที่ผมว่าน่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆได้อย่างดีเลยถ้าทุกคนพูดถึง FT86 หรือ BRZ ใช่ไหมครับก็จะเป็นรถสปอร์ตที่รูปทรงสวยงามแล้วก็บาลานซ์ดีใช่ไหมครับแต่ว่าผมก็เคยคิดเหมือนกันครับว่าบ็อกเซอร์ที่เขาติดมาเนี่ยมันเป็นเครื่องที่สมดุลดีก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องแรงม้าเขาอาจจะไม่พอเท้าพวกเรานั่นเองครับการแก้ปัญหาของแต่ละคนก็ส่วนใหญ่จะไปเซตโทโบพอเซตโทโบก็จะมีแรงม้าประมาณสัก300 ถึง 400 แรงม้าใช่ไหมครับแต่ถ้า400 แรงม้าเนี่ยในเกียร์ออโต้เดิมของเขามันก็จะไม่ค่อยพอมีปัญหานู่นนี่นั่นใช่ไหมครับบางคนก็หนักหน่อยวาง JZ หรือ UZ เลยนะครับในเมืองนอกอาจจะเห็นเยอะมากเลยในไทยก็มีอยู่ใช่ไหมครับที่วางพวกวาง J แต่ด้วยที่มันเป็นรถที่บาลานซ์ดีพอไปวาง J มันอาจจะหนักหน้าหน่อยบาลานซ์อาจจะเสียสมดุลนิดนึงซึ่งวันนี้โปรเจกต์ที่เราจะพาเพื่อนๆไปชมเนี่ยเขาไม่เลือกทั้งการเซตโทโบเครื่องเดิม J แล้วก็ UZ เลยครับเขาเลือกที่จะไปครบ K Series ครับซึ่งก็เป็นเครื่องในกระแสที่ตอนนี้ใครๆก็วางแล้วก็หันมาเป็นขับหลังกันโดยเรื่องปกติเลยแล้วก็เซตโทโบเข้าไปเอาจริงสเต็ปเดิมๆเนี่ยก็400สบายๆอยู่แล้วโดยที่แทบไม่ต้องไปยุ่งกับไส้ในเลยแต่คันนี้มาแปลกอีกหนึ่งอย่างครับไม่เลือกชนเกียร์ธรรมดาด้วยเขาเลือกชนเกียร์ ZF8HP ครับเกียร์ ZF เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ที่อยู่ในกระแสพอสมควรเพราะว่าเป็นเกียร์ที่ทนเข้าเกียร์ได้เร็วนะครับแล้วก็สามารถที่จะรองรับแรงม้าสูงๆได้นั่นเองครับเพราะว่าเกียร์เขาเนี่ยเวลาถ้าจากที่เราเคยไปนั่งพวก BM หรือ Supra ตัว90เนาะมันก็จะเข้าเกียร์แบบสมูทเนียนแล้วก็ต่อเนื่องมากๆนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมโปรเจกต์มันๆวันนี้กันนะครับพี่มีบอกไม่ไหวร้อนออกกองเราต้องมีตะเกียงติดหน่อย A symphony running through my veins asphalt highways calling out my name without my machine life's just not the same ก่อนอื่นที่เราจะพาไปชมคัน86อยากจะมาศึกษาเรื่องเกียร์ก่อนครับท็อปสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านท็อปกาลาดจริงๆแล้วคุยกันอยู่พักหนึ่งช่วงก่อนหารถเหมือนกันเพราะว่าท็อปจริงๆก็จับรถขายด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมซินเวียอันนั้นเล่นซินเวียเยอะก่อนครับแล้วตอนนี้มาเล่นอะไรตอนแรกมาถึงไทยบอกว่า KE ไม่เต็มเลยอะ KE นี่ชอบตั้งแต่เด็กแล้วพี่คือระบ้าตั้งแต่เด็กก็เลยแบบเป็นรุ่นที่แบบเก็บสะสมอะไรเงี้ยครับแต่ท็อปนี่รถแปลกๆเต็มเลยชอบเล่นแบบไปเรื่อยพี่แต่แบบถ้าช่วงไหนชอบอะไรก็จะแบบมีรุ่นนั้นเยอะแสดงว่าช่วงนั้นอะตอนซินเวียเยอะก็จะเยอะเลยอะไรเงี้ยอ๋อคือเอาความรถที่เรามาทำขายเนี่ยก็คือเอาความชอบส่วนตัวไปหลักเป็นล้วนๆเลยพี่ก็คือเล่นด้วยแล้วก็ขายด้วยใช่ครับเพราะช่วงนั้นรู้สึกท็อปน่าจะมีอยู่หลายคันอยู่นะ15เยอะมากพี่ตอนนั้นแต่ช่วงนี้คือไปหมดแล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่คันเดียวไว้เก็บไว้ใช้งานเองอะไรเงี้ยที่อยู่รอบๆเราเป็นรถอะไรอะซินเวียกายไลน์ซูเปอร์ก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นรถส่วนตัวก็ส่วนตัวด้วยขายด้วยแต่ว่าก็เมียก็เริ่มว่าแล้วพี่เก็บเยอะไปพื้นที่บ้านเยอะนะแต่รถจะเยอะกว่าแล้วอ่ะใช่ครับคือจริงๆเราไม่ได้เป็นอู่ใช่ไหมแต่เราเหมือนคล้ายๆฟีลว่าทำโปรเจกต์แล้วก็เสพด้วยขายด้วยเน้นเล่นเป็นหลักพี่แล้วก็ทำให้แบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแค่นั้นเลยครับอย่างคันนี้ที่โปรเจกต์ที่เราเจอเนี่ยเป็นรถน้องก็คือน้องสนิทกันก็ตอนแรกที่เป็นเครื่องเดิมย้อนก่อนก็คือผมมาเล่น86อยู่แล้วด้วยคือ86แบบวางเจกว่าจะจบอ่ะมันยากพี่พอเราจบแล้วอ่ะก็เลยถึงกล้ารับทำคันนี้เดี๋ยวก่อนแล้ว86อ่ะมันวางเจมันยากตรงเรื่องอะไรครับหลักๆเลยรถรุ่นใหม่มันจะยากเรื่องระบบแคนพี่ระบบแคนบัสก็คือมันต้องสื่อสารกันทุกอย่างในรถมันจะไม่เหมือนรถ90ที่เราวางเครื่องวายสายวิ่งได้เลยแต่ถ้าอันเนี้ยเราไม่ทำแคนบัสให้มันใช้ได้ครับประตูก็ไม่ล็อกแอร์ก็ไม่ทำงานระบบหน้าปัดอะไรไม่ขึ้นเลยคือมันจะทำได้ก็คือเป็นรถแข่งไปเลยแต่ว่าถ้าจะทำให้รถบ้านแบบครบจริงๆอ่ะมันทำยากคือเครื่องเดิมเขาอะสุดท้ายแล้วมันติดปัญหาอะไรเขาถึงยกออกคือมันไม่แรงหรือว่ามันสุดท้ายมันจุกจิกถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่พี่เพราะเขาเซอร์โทโบมาก่อนใช่เหมือนที่พี่ไปขับพี่จาที่เชียงใหม่มันก็ขับดีมันก็ขับดี แต่ว่าน้องอ่ะจะชอบแนวแบบแข่งด้วยแท็กเดย์ด้วยแล้วก็ซัดประจำด้วยแล้วทีเนี้ยไอ้เครื่องเดิมอ่ะมันก็เมนเทนแนนซ์สูงพี่ก็คือท่อนตรงตัวหนึ่งก็ประมาณ100,000ท่อนตรงอย่างเดียวนะพี่แล้วคือรอบที่แล้วคือเปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่งรอบนี้ก็เลยไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วก็คือหนีไปเทเลยดีกว่าคือหนึ่งเลยคือมันเมนเทนแนนซ์ง่ายหลักๆกันพี่ค่าตัวมันถูกแบบเสียที่เราก็เปลี่ยนช็อตบล็อกก็จบเพิ่งรู้นะเนี่ยแสนเลยเหรอแสน
พี่ FA 20 แล้วทำไมคันนี้ไม่เป็นเจอ่ะ ผมเป็นเจแล้วผมว่าอยากจะลองเคคือเจอ่ะมันก็แพงแล้วเหมือนกันแล้วก็พอเป็นเคอ่ะผมว่ามันบาลานซ์ดีทุกอย่างดีหมดเลยมันคือ4สูบมันโล่งแล้วก็แต่ตอนแรกยังไม่ได้คุยกันเรื่องเกียร์ขนาดนี้แต่ถ้าเกิดเราไปแปลงเกียร์ธรรมดามันก็ต้องลงทุนเหมือนกันก็เลยแปลงทั้งทีก็เลยทีเดียวเลยทำไปทำมาก็เลยบานปลายครับแล้วทำไมถึงเริ่มมาเป็นเกียร์ ZF ครับตอนนี้คือท็อปหลักๆจะเน้นพวกเกียร์ ZF เป็นหลักเลยป่ะคือตอนนี้ช่วงนี้มาบ้าเกียร์พี่ก็คือ 3-4 ปีที่ผ่านมาก็คือคันนี้เป็นพี่พลก็คือที่ทำอยู่ด้วยกันคันนี้ก็คือคันนี้เป็นคันแรกแล้วรถผมมาร์ค2เป็นคันที่2ของในไทยก็คือคันนี้จะเป็น RX8 Pandem ที่เป็น J ใช่ครับเกียร์ ZF คือก่อนหน้านี้ย้อนไปก่อนคือเล่น DCT ด้วยกัน DCT ด้วยกันใช่ครับแต่ว่าตัวนั้นอ่ะปัญหามันก็คืออะไหล่แพงมากพี่บอร์ดอะไรข้างในอ่ะคือยกลูกอย่างเดียวคือต้องเบิกศูนย์ BM ก็แผงหนึ่ง300,000นะครับก็เลยแบบมันไม่ตอบโจทย์เรื่องการเซอร์วิสแล้วตอนนั้นอ่ะมันมีกล่องที่ออกมารองรับ ZF แต่ในยุคนั้นอ่ะมันก็ยังไม่ได้แบบเยอะขนาดนี้สมัยแบบทุกวันนี้อะไรเงี้ยก็เลยเล่นกันมาก็คือลองไปเรื่อยๆลองไปเรื่อยๆลองทุกอย่างวิจัยไปทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วจริงๆมันจบในช่วงไหนอะที่ตอนนี้คิดว่าที่มันโอเคที่สุดแล้วอะจริงๆตอนนู้นจบแล้วพี่แต่ว่าด้วยตอนนั้นอะเขาเรียกเหมือนกล่องเกียร์แยกมันก็เลยแพงพอมันแพงอะคนทั่วไปมันจับต้องไม่ได้ต้องยากซึ่งตอนเนี้ยมันเป็นกล่องแบบรวมใน ECU มันก็เลยลดต้นทุนอะให้ได้ลดไปเป็นแสนนะพี่กล่องที่รวมใน ECU ก็หมายถึงว่าสมมติว่ากล่องใบหนึ่งคุมทั้งเครื่องทั้งเกียร์ใช่ครับก็อย่างยกตัวอย่าง Max ECU ก็คือตอนนี้ Max ECU ที่ผมใช้กันก็คือ Max ECU เลยใช้ Max ECU ก็คือทั้งคุมเครื่องแล้วก็คุมเกียร์เรียกว่าถ้าเรามี Max อยู่แล้วใส่ได้เลยไม่ต้องมานั่งซื้อกล่องเกียร์แยกให้มันเปลืองก็สมมติซื้อกล่องมันไม่จบแค่กล่องพี่ซื้อกล่องเสร็จต้องมีระเบิดสมองเกียร์ทำบอร์ดทำสายไฟแล้วก็ต้องจูนก็คือไอ้ตรงนั้นอ่ะอีกเป็นแสนอยู่แล้วแล้วตอนนี้ก็คือลดไป100,000เลยไอ้ตรงนั้นเต็มเลยครับก็คือใช้กล่องใบเดียวจัดการทั้งหมดใบเดียวได้เลยอย่างนี้แล้วมันต้องแม็กต้องเป็นตัวไหนเริ่มต้นมินิก็ทำได้แล้วมินิก็ทำได้แล้วเหรอมินิก็ทำได้เลยโอ้ยก็สบายใช่ก็ที่ผมทำโปรเจกต์กันเป็นรถอยู่ในรถกระบะก็คือใช้มินิเลยคันนี้ใช้เลสก็เพราะว่าบางทีบางคันพอโมได้มากหน่อยอยากใช้ช่องเพิ่มขึ้นก็คือหลักๆก็คือช่องเลยพี่เพราะว่าคันนี้มันคุมใส่ลิ้นไฟฟ้าด้วยใส่แบบเซนเซอร์ทุกอย่างที่ใส่ได้จนล้นเลยครับแล้วก็เลยต้องใช้เลสไปใช่ครับข้อดีเกียร์ ZF อ่ะเขาเข้าเกียร์สมูทแล้วก็เร็วกว่าเราแน่นอนอยู่แล้วเร็วแบบเร็วมากๆพี่เดี๋ยวถ้าพี่ลองขับแล้วก็จะลืมเกียร์ธรรมดาไปเลยประเด็นนะเดี๋ยวนี้เกียร์ธรรมดาแต่ละรุ่นเนี่ยก็ไม่ถูกนะเกียร์เจเนี่ย6 สปีดลูกก็ไหลแล้วอ่ะคือเริ่มจากตอนแรกเริ่มจากมาร์ค 2ผมมาใส่6 สปีดผมก็เลยถอดทิ้งแล้วไปซื้อ DCT เพราะราคาตอนนั้นก็เหมือนเอาเงินไปซื้อเกียร์ได้ขาย6 สปีดทิ้งแต่ทำไปทำมาคันนี้มันเกินไปเยอะแล้วพี่เพราะเปลี่ยนหลายรอบก็เป็นคันวิจัยใช่มันก็เลยหมดเยอะแต่ถ้าสมมุติว่าคันอื่นที่มีโปรเจกต์แบบชนเกียร์ ZF เนี่ยคันนี้เรารู้แล้วมันก็ใช้งบไม่เยอะประหยัดกว่าเดิมเยอะมากครับในเกียร์ ZF เนี่ยตอนนี้มันมีกี่รุ่นครับหลักๆแยกอย่างนี้พี่เป็น3 เลเวลแล้วกันพี่ก็คือลูกเล็กกลางใหญ่เล็กก็คือจะอยู่ที่เรียกว่ารหัส45 50 51อันนี้ก็คือจะแยกตามเจเนเรชันมี3เจนแรกก็เป็น45ตัวอย่างเกียร์พวกนี้ก็จะอยู่ใน BM บ้านเราทั้งหมดนี่ไอตระกูล F10 F30 พวกนั้นก็คือเป็น8 HP45 ทั้งหมดแล้วก็ถ้าเป็นเจนที่2เจนที่3ก็คือซูเปอร์ตัวใหม่ก็คือเป็นอยู่ใน BM ตัวใหม่ๆก็คือเป็นเจน2เจน3อยู่ใน M340 พวกนั้นก็คือเป็นตระกูล51ครับลูกจะใหญ่กว่ากันเยอะไหมเท่ากันพี่คือไซส์ใกล้ๆกันใช่แต่ว่าเขาพัฒนาอุปกรณ์ข้างในมาอีกนิดนึงแล้วสปีดเกียร์เท่ากันไหมเท่ากันมัน8 สปีดป่ะหรือเท่ากัน8 สปีดเหมือนกันหมดเลยแล้วอย่างที่กองอยู่นี่เป็นรหัสอะไรบ้างครับครับลูกนี้ก็เป็น6 HP อันนี้ก็เป็นลูกวิจัยเหมือนกันพี่6 HP เท่ากับ6 สปีดป่ะ6 สปีดอันนี้จะอยู่ใน BM พวกE Series ครับก็คือเป็น E90 อะไรพวกนี้จะอยู่ลูกนี้ทำหัวหมูเจแล้วอะไรรอขึ้นอย่างพวกนี้ก็สามารถที่จะไปชนได้เหมือนกันแต่ว่าแค่สปีดอาจจะไม่ได้เยอะมากข้อดีข้อเสียต่างกับตัว8 HP ไงคือจริงๆถ้าบอกตรงๆคือ8มันชนะหมดนะพี่คือ8ตอนนี้มันเหมือนเราขับเกียร์โค้ด
มันชิด ชิดด้วยเปลี่ยนรอบไม่ตก แต่ถ้าเป็น 6 อันเนี้ยเกียร์น้อยกว่าเปลี่ยนช้ากว่า แล้วก็กล่องที่มาคุมอะครับมีอยู่ไม่กี่ยี่ห้ออแต่ต้องเป็นสแตนหมดเลย ก็เลยกลายเป็นผมก็เลยทำค้างไว้ แต่ไปเน้นเป็น 8 ดีกว่าอะไรเงี้ยครับ แต่อันนี้เอาให้เราดูกันเฉย ใช่ใช่ครับ ๆมันดูยังไง6กับ8อ่ะ ก็คือจ มันมี ริง เขียน ๆ ไหม มันจะมีเขียนอยู่อย่างตรงเนี้ยมันก็จะมีรหัสเลยครับเป็น 6 HP 26 อ๋อมันจะอยู่ข้ ใช่ างๆแต่เท่ากับว่า6มันไม่ค่อยจบเอาง่าย จริงๆจบไหมจบพี่แต่ว่าไม่คุ้ม ไม่คุ้ม ที่จะไปลงทุนไหนๆทำแล้วทำ8ไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ย อ๋อ ครับ แล้วอย่างไหนอันไหนลูก8อ่ะ8 อันนี้ HP อันนี้845 8 HP 45อันนี้ลูกเล็ก อันนี้คือลูกเล็ก ใช่ 8 HP 45คือเจนเก่า อันเจนเก่าเจนแรก แล้วอย่างนี้ชนได้เหมือนกันใช้ได้เหมือน ห กั ม น ดเลยพี่ก็คืออันเนี้ยอยู่ในรถคันเนี้ยก็เป็น8 HP 45คัน K24 เนี่ยครับ แค่นี้ก็พอ พอครับ อันนี้มัน อัน จะ นี้ ดูใหญ่ 70นี่จริงๆ70คือ700นิวตัน อ่า แต่ว่าที่จริงๆลองใช้กันนะครับพันได้สบายครับ เดิมๆเลยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับ ไม่ต้องทำอะไรเลยพี่พันนิวตันได้เลยครับ อ่า ก็คือพันม้าเลย อยู่ใน 2J คือต่างประเทศที่วิ่งแดกกันก็เดิมทั้งลูกก็มี แต่ก็ไม่ได้แบบทนขนาดก็คือนับรันเลยพี่ นับรัน ใช่ใช่ครับ แต่ถ้าไปอยู่ในรถสเตทสัก500 600นี่ชิวๆเลย 800ชิวๆพี่ 800ชิว 800ชิวๆครับก็ อย่า เป็ ง นรถพี่พลนี่ก็ใช้แล้วใช้อีกก็ยังไม่พัง ๆของพี่พลใช้รุ่นนี้ รุ่นนี้แล้วก็ อันนี้คือเจนที่เท่าไหร่อันนี้มาจากบอดี้อะไรส่วนใหญ่ มันจะมีจากัวมาเซราติดอท70ส่วนมากจะเอามาจากยี่ห้ออื่นหมดเลยครับที่ผมสต็อกส่วนมากจะเป็นมาเซราติจากัวเป็นหลักครับ โอ้โหก็หาได้เหรอ หาได้ก็สั่งต่างประเทศหมดเลย ก็คือไล่หาเลย ใช่ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ากองอยู่ที่กาก้าเขาอีกกี่ลูกนะ 20 กว่าลูก 30 ลูกครับ รถส่วนใหญ่ที่สต็อกจะเป็นรุ่นนี้ปะ ส่วนมากจะเป็นรุ่นนี้ครับ แต่อาจจะเป็นอีกหัวหมูหนึ่งคือ เฮ้ย แต่ละหัวหมูแต่ละลูกท้องก็ไม่เหมือนกันพี่ แต่สุดท้ายเราก็ต้องแปลหัวหมูถูกไหม ต้องแปลง คือมันทำได้ 2 แบบพี่คือซื้ออะแดปเตอร์กับตัดต่อ อืม คือถ้าซื้อเนี่ยมันง่ายเร็ว แต่ว่าข้อเสียคือเวลาเราใส่รถ 90 เนี่ยอุโมงค์เกียร์มันเล็กนะพี่ เราก็ใส่ขึ้นไปไม่ได้ จะต้องมานั่งทำ ต้องตัดต่อ เ อยู่ดีใช่ครับ อ๋อ แต่ถ้าใส่กระบะใส่อะไรเงี้ยก็คือใส่ได้เลย แบบอุโมงค์มันใหญ่ มันก็เลยแปะอะแดปเตอร์ขึ้นเลย ซูเปอร์ A90 นะมันก็จะเป็นเจนใหม่ๆเลยใช่ไหม มันจะเป็น 51พี่เป็นเกียร์ลูกเล็ก เป็นลูกเล็ก ใช่ครับเป็นลูกเล็กแต่ว่าเป็นเจนใหม่ แต่ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยถ้าเป็นเจนใหม่มันจะเป็น 75 กับ 76 อืม 76 ก็คือเป็นเจน อืมเราก็อันนั้นอาจจะแพงก็เลยไม่ค่อยได้เอาเข้ามาอะไร 3 จริงๆ แพงขึ้นด้วยแล้วก็กล่องที่ควบคุมได้มันยังน้อย เกียร์ซูเปอร์ A90 มีสต็อกบ้างไหมหรือว่าไม่ค่อย มีอยู่ครับ ก็มีบ้างแต่ยังไม่ได้เอามาใช้ปะ ไม่ได้เอามาใช้เลย เพราะว่าก็เอามาทดลองเล่นไปเรื่อยๆเลย K24 Turbo ครับ มันแค่ประมาณนี้ก็อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ป่ะลูกเล็ก คือจากที่ลองทำอ่ะ SRK Rotary 45 พอครับ อืม ก็คือเหลือแล้ว แล้วงบประมาณเท่าไหร่อะอย่าง 45 คือถ้ามีกล่องแม็กอยู่แล้วอะ อืม ก็แสนไม่ปลาย อืม คือรวมทุกอย่างแล้วนะก็ มัน คือส่งรถมาสไลด์กลับได้เลย อ๋อ ขับกลับได้เลย จ่ายไปเกียร์ลูกนึงแล้วเราต้องมีอะไรที่ใช้ในรถอีกบ้างอ่ะ อันนั้นมันเป็นออปชันแล้วพี่ก็คือ อ๋ อ อบ างคันอ่ะก็ใส่เป็นคันเกียร์ BM อ่า อันนั้นก็ง่าย อ่า แต่อย่างคันเนี้ยก็ใส่เป็น paddle shift อ๋อเป็น paddle เรา shift ก็ แทน ทำตัวกดปุ่ม แล้วก็ทำเกียร์ sequential อ๋อ ทำเกียร์ sequential ไปด้วย ก็ฟิลนี้อย่างล่าสุดที่พี่ไปที่อเมริการถพวกอย่างของพี่แอมเปอร์เขาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆคันเกียร์ซิมูเลเตอร์ ใช่ครับอันนี้ก็คือเอามาจากเกมเลยพี่ เป็นคันเกียร์ซิมเลยใช่ไหม เกมเลย แล้วก็คันนี้ทำขาคัดด้วย อ่า ก็คือมีคัดเหมือนรถเดิมๆรถเกียร์ธรรมดาเลยครับ คือพูดง่ายๆถ้าออปชั่นหรืองบประมาณมันจะสูงขึ้นนะก็เพราะว่าไอ้พวกนี้นี่แหละ พวกนี้แล้วก็บางคนเอาคีย์แพดบางคนเอาปุ่มกดอะไรเงี้ย ก็ถือว่าหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะ ใช่ครับ แต่ว่าเพิ่มอีกก็ไม่ได้เยอะมากแล้วพี่ อ่า เพราะพวกนี้เราอาศัยดัดแปลง หนักที่ราคาตัวเกียร์ ตัวเกียร์แล้วก็คือมันต้องทำระบบโดยปกติแล้วเราเอามาถึงเราจะลื้อก่อนพี่เช็คข้างในเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปลี่ยนอ่าง ก็คือทำให้จนจบแล้วก็ระบบออยล์คูลเลอร์แล้วก็แปลงแท่นทำสลักดึงล็อกปลดล็อกแบบเกียร์เอ็นนะครับเวลาไปห้างจะได้เข็นได้อะไรเงี้ยครับ อ๋อ ก็คือเราพยายามทำให้มันครบเหมือนรถบ้านจริงๆเลยครับ ถ้าจะแนะนำอ่ะมันก็ต้องเป็นกล่องแม็กถึงจะสะดวกที่สุดป่ะตอนนี้ ใช่คือถ้าเป็นกล่องอื่นก็ได้นะพี่แต่ก็เราก็ต้องลิงก์กับมินิอีกใบหนึ่ง แต่เราก็ต้องมาทำให้มันคุยแคนกัน ก็เรียกว่าถ้าสะดวกสุดคือแม็กตอนนี้ ใช่ครับ ในเวลานี้ แต่ที่ทำไปอ่ะก็มีทำเอฟคอนบวกอันนี้ก็มีครับ ก็มีเหมือนกัน ใช่ครับ แต่นี้มันลูกใหญ่มากเลยนะ ใหญ่มากพี่ แล้วอย่างนี้ถ้าอุโมงค์เกียร์มันได้ทุกรุ่นเหรอ คือตอนเนี้ยที่ผมทำอ่ะ R34 ไม่ติดเลย อันนี้ใช่ไหม ใช่แต่ว่าไม่ใช่ว่าใช้หัวหมูอย่างนี้พี่คือเราตัดต่อ เพราะหัวหมูมัน
โตมาก โตมากพี่มัน V8 อะพวกเนี้ยครับตอนแรกอันเนี้ยก็ใหญ่ อืม เกือบเท่านี้นี่ก็ตัด อ่า มันก็เลยเล็กลงไปเยอะ อย่างซินเวียอะไรเงี้ยสมมติซินเวียนะครับ ก็คือพวกนี้เวิร์กกว่า อ่า ตัวเล็ก ถ้าประมาณ 500-600อันเนี้ย500ได้สบายครับ 500 มา 500มาสบาย 500 มาสบาย แต่ถ้า 700-800 ก็แนะนำตัวนี้ ตัวนี้ แต่ว่าขึ้นอุโมงค์ก็ไม่ติดครับ อ๋อไม่ติดเหมือนกันนะครับ ไม่ติด เพราะสุดท้ายจริงๆมันติดที่นี่ ใช่ใช่เราก็ตัดเจียร์หลบทำหมดนะครับ แล้วตัวใหญ่ราคาเป็นไงบ้างอ่ะ ก็เพิ่มกว่ากันไม่กี่หมื่นครับ ก็คือส่วนต่างอ่ะทุกอย่างเหมือนกันต่างกันแค่ราคาเกียร์อย่างเดียว เบ็ดเสร็จจบก็คือไม่ข้าม2สมมติว่ามีกล่องแม็กอยู่แล้ว อันเนี้ยก็จะประมาณ2กว่า อันนี้2กว่า 2กว่า อ่า ใช่ ก็ขึ้นไปอีก ใช่คือราคาเกียร์มันต่างกันประมาณหนึ่งง่ายๆก็ประมาณ2กลางๆถึงปลายๆแล้วแต่ออปชั่นแล้วกัน อันนี้สำหรับพวกที่ม้าเยอะๆหน่อย ใช่ครับ เพราะแล้วอย่างคัน iX8 นี่กี่ม้า คันนี้700ครับ แต่ก็คือใส่ลูกใหญ่ไปเลย ใช่ใช่ครับ อันนี้คันนี้กี่ม้านะ คันนี้ประมาณ450 คันนี้เท่ากับว่าเป็น K ไส้เดิมปะ ไส้เดิมก็มีก้านอย่างเดียวพี่ มีก้านแล้วก็เพิ่มบูทไป ใช่ใช่ แล้วก็400 กว่าก็เลยใช้ลูกเล็ก ใช้ลูกเล็ก แต่ว่าทีนี้คือต้องบอกว่าไอ้400 กว่าอะไรเนี้ยมันคือ500 กว่าของเกียร์ธรรมดา เพราะว่ายังไงระบบลูกทอร์กมันจะอมแรงม้าไปอยู่แล้วนิดนึง อันนั้นก็เหมือนกันอันนั้นจริงก็อาจจะประมาณ750-800อะไรเงี้ย เกียร์ไม่ได้ยุ่งอะไรเลย ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ไส้ เรา ในเดิมหมดเลย ไส้ในเดิม ใช่ครับ อ๋อมันก็สามารถคุมแรงม้าได้แบบสบาย ใช่ครับ ๆตอนนี้เป็นเหตุผลที่เขาเริ่มฮิตกันเพราะว่าเอาจริงเกียร์ธรรมดาราคาก็เริ่มสูงขึ้น แล้วก็ไอ้พวกนี้มันคือมันเปลี่ยนเร็วแล้วก็ใช้งานง่ายใช้งานสบายกว่า ใช้ได้ทุกวันพี่สตรีทได้ทุกวันเลยครับ ก็เป็นเหตุผลตอนนี้ทำไปหลายคันยัง ตอนนี้ประมาณ 15-16 คันครับ เยอะอยู่นะ อันนี้ก็เป็นเกียร์ขับ4ทันเฟอร์ขับ4มาเลยอันนี้เป็น70ครับแต่ว่าสำหรับอันเนี้ยสำหรับใครที่ใช้พวกฟอร์จูเนอร์หรืออะไรพวกเนี้ยเราก็แปลงแบบนี้ใส่ได้เลย เกียร์โคตรยาว ครับ ยาวมาก อันนี้ก็เป็นขับ4เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยเหมาะกับแปลงพวกสกายไลน์ อืม ก็คือทำขับ4ได้เลย อันนี้คืออะไรบนZF หมดเลยเหรอ ZF หมดเลยครับอันนี้70หมดเลยพี่ อ๋อเพิ่งรู้ว่า ZF มันก็มีแบบตระกูลขับ4ด้วยอะไรด้ ใช่ วย ใช่ครับ แล้วก็จริงๆมีอีกลูกหนึ่งที่เก็บที่โกดังก็คือเป็นออกฝั่งนี้เลย ก็คือใส่กับสกายไลน์เลยครับก็มี สกายไลน์ก็ใส่ได้ ใช่ครับ แบบ ในพวกอัลดี้ก็ใช่นะพี่ อ่า แต่ว่าอัลดี้มันจะเป็นขับ4อยู่ตรงนี้ อ่า อันนั้นก็เป็น ZF เหมือนกัน แต่หลังๆที่คุยกันเนี่ยไม่ใช่ว่ารถสปอร์ตเดียวพวกรถกระบะแล้วก็ กระบะทำเยอะพี่ตอนนี้ เพราะว่าอะไรอ่ะเบื่อเหยียบเกียร์แล้วเหรอหรือว่าแรงม้า ด้วยพี่คือกระบะมันก็มีปัญหาเรื่องคือทอร์กเขาเยอะ อ่า พอทอร์กเยอะเนี่ยก็ต้องหาเกียร์ที่รองรับทอร์กให้ได้ แล้วก็พอมันเป็น8เกียร์ผมว่ามันขับง่าย มันสมูท คือสมูทเร็วแล้วก็ไม่กระตุกเลย ซูเปอร์ที่เป็นรถแดกที่ฝั่งอเมริกาเราแทบไม่รู้สึกเลยอะไม่ได้ยินเสียงว่าเปลี่ยนเกียร์เลย ใช่ คือมันไปแบบสมูทเรื่อยๆแต่เวลามันดีมาก ใช่พี่คือฝรั่งเขาเรียกว่าแบบมันคือโลกอนาคตแล้วพี่อันเนี้ยคือจะมาแบบเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในระบบรถซิ่งเลยครับ อ่า คือเมื่อก่อนอ่ะต้องบอกว่ารถพันม้ามันแรงนะพี่แต่มันไม่ได้เร็ว คือมันมีจังหวะแบบยกเปลี่ยนเกียร์มันเหมือนเราได้หยุดพักอ่ะ อืม แต่อันเนี้ยมันเร็วพี่ต่อให้ไม่แรงแต่มันเร็วมากเลยครับ อ่า คือมันพุ่งอย่างเดียว มันไปเรื่อยๆแล้วมันไปสมูท ใช่ครับ งบประมาณคือ ZF นี่ดูจะคุ้มค่าที่สุด คุ้มที่สุดพี่ก็ถ้าเทียบกับยังไงดีอะ DCT ป่ะที่เราเคยทำ DCT นี่อันนี้ชนะขาดพี่ เพราะ DCT อ่ะข้อเสียมันก็มี อืม ก็คือมันไม่ได้ขับใช้งานดีขนาดนั้นพี่ มันจะมีช่วงกระตุก ใช่ใช่ นิดนึง มันเหมือนเราเหยียบมันยังไม่ไปมัน อ่า ต้องล็อกก่อนอะไรเงี้ยถึงจะไปได้อะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยคือสมูทเลย อันนี้คือเราขับรถบ้านเลยพี่ อันนี้ก็เหมือนเราขับ BM เดิมโรงงานเลยครับ นี่ก็เรียกว่าเป็นอนาคตใหม่สำหรับ ใช่ รถ 90 เลยนะ เพราะเมืองนอกตอนนี้ก็ฮิตมากนี่ โอ้โห2 ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคือ บูมแบบสุดๆเลยครับ ก็ รา จะ คาเกียร์ขึ้นเลยพี่ แทบจะเป็นทุกเครื่องเอามาชนเลยว่าตอนเนี้ย ตอนนี้ทุกเครื่องแล้วครับ ไม่ว่าจะโรตารี่เจ ใช่ครับ เพราะเจไม่ต้องพูดถึงแล้วบางทีเดี๋ยวนี้เกียร์เจมันแพงมากอ่ะ ใช่ครับเกียร์กระบองก็ 60,000 แล้วใช่ไหม เบ็ คั ด ดอีก 3 แผ่นนะครับ กระเถิบไอ้นี่ดีกว่าเพราะนี่คัดก็ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้เลยก็คือ ถ้าจะรับ1,000 นิวตันในคัดปกติก็ต้อง 3 แผ่นอยู่แล้ว อ่า อันนี้ก็คือเดิมๆเลยแล้วคือถ้าเราจะเหยียบเมื่อไหร่ก็เหยียบได้เลย เวลาเราจะดิฟเล่นหรือว่า อ่า ออกตัวเล่นอะไรเงี้ยนะครับ อ๋อพอดีที่เราบอกว่าเราเซตอัพคัดได้ ใช่ทำได้หมดเลย เราจะให้นิ่มให้โดดให้อะไรคืออยู่ที่เรากรอกข้อมูลเลย อ๋อ ใช้กล่องอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย ใช่ครับ อ๋อดอทสันที่เขาขายอยู่ตอนเนี้ย ครับ อันนั้นสำหรับ1,000 อัพใช่
ใช่ไหม เขาโมกันถึง 2,000 กว่าพี่ อ่า 2,500 ครับ พูดถึงครับถ้าอย่างพวกเซตนั้นมีสั่งของกันมาว่าไง จริงๆมีแล้วครับ ก็คือมีอย่างคันของพี่พลเนี่ยก็คือสั่งรอแล้วพี่ แต่รอมันพังมันยังไม่พังครับ มันไม่พังก็ไม่จำเป็น ก็เลยยังไม่จำเป็น คือเราอยากจะไล่แบบทีละสเต็ปเลย แล้วถ้าสั่งเนี่ยงบประมาณอีกเท่าไหร่ คือจริงๆมันมีชุดเล็ก ชุดเล็กชุดเล็ก ชุดเล็ก สุพอ เนี่ยก็หลักหมื่นถึงแสนพี่ ก็ไม่ได้ คืออยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนตัวไหนบ้าง แล้วอย่างชุดเล็กมันเป็นเปลี่ยนอะไรให้เราบ้าง มันจะมี คัด มันจะเป็น คัด กรงเขาเรียกว่ากรงของ อ่า ตัวที่ใส่ผ้าคัดแล้วกันพี่ ครับ ตัวนั้นมันชอบขาด เขาก็เลยเปลี่ยนตรงนั้น แล้วก็ผ้าคัดบางทีมันจับไม่เต็มมันก็โก่ง เขาก็จะมีใส่แผ่นให้มันเยอะขึ้น แต่ว่าคือถ้าเป็นเกียร์ปกติเวลาเราใส่ให้มันเยอะขึ้นมันก็จะโดดใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเราปรับเพชเชอร์ได้ มันก็กลายเป็นนิ่มได้อีก ก็ชุดเล็กแทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเท่าไหร่เลย ใช่ครับ แล้วก็มีอีกก็คือถ้าทำชุดใหญ่เขาก็จะสร้างเป็นบิลเลตทั้งกรงเลยอะไรเงี้ยนะครับ เปลี่ยนลูก จะ เทิงลูกทอร์กอะไรไปเลย ถ้าพวกนั้น รถแข่งแล้วแหละ ใช่พวกนั้นก็สเตจ3ก็ล้านกว่าพี่ อันนั้นก็ฟิลแบบพวก A90 ที่วิ่ง ใช่ 7 อยู่เมืองนอกอะไร แบบ เงี้ นั้ ย นเลยพี่ แต่ถ้ารถบ้านเอาจริงๆก็อย่างที่เราบอกถ้าสตรีท4-500 แค่นี้เหลือเฟือ คุ้มค่าแล้วกันพี่ อ คือถ้าเราทำถึงสเตจนั้นน่ะเราก็เอาเงินไปเปลี่ยนเป็น70ดีกว่าเป็นลูกกลาง ไม่ต้องไปโมไอ้45พี่ โอเค ครับ เก็ตแล้วคือเปลี่ยนลูกใหญ่จบเลย จบเลย ง่ายกว่า คือจริงๆถ้าใครคิดว่าอนาคตจะแรงกว่านี้ ก็ลูกนี้ไปเลยพี่ ทีเดียวจบ ทีเดียวจบก็คือก็พันนะครับ อีกหน่อยก็ไม่ต้องรถสตรีทไม่ต้องไปมองหาพวกเกียร์ซีเควนเชียลเกียร์ดึงให้มันเข้าเกียร์ยากเปลี่ยนพวกนี้ไปเลย ใช่ครับ จบกว่าเรื่องอย่างซีเควนเชียลมันก็จะมีเรื่องเสียงเรื่องอะไรด้วยใช่ไหมพวกนี้มัน ต้องเปลี่ยนด็อกลิงต้องอะไรตามรอบของมันด้วย คือมันได้มันได้อะไรแต่ว่าเรื่องเสียงเวลาเราใช้งานมันสู้อย่างพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ใช่อันเนี้ยความโค้ดความอะไรของมันอะสู้ได้พี่คือตอนเนี้ยผมกำลังใส่อยู่ใน86คันเครื่องเจเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะไปลองดิฟดูเลยพี่ว่ามัน ดิฟได้ไหม จะดีไหมอะไรเงี้ย แล้วไปไหนแล้วล่ะ กำลังขึ้นเกียร์อยู่พี่ตอนนี้ ขึ้นเกียร์อยู่ ใช่ครับ Turn the key, hear the engine scream. Living out a gasoline dream. เดี๋ยวทำลงรถเหรอ ไว้จอด EV อย่างเดียวไปเลย นี่มีตู้ชาร์จ EV แล้วเหรอ ท แล้วรถมาแล้วเหรอ ำรถเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาพี่ แล้วจอง EV อะไรไป จองออโต้3ไปพี่ สุดท้ายก็ดีไม่พ้นต้อง EV ไว้วิ่งดูงานพอ จากรถ ครับ 90 เต็มบ้านต้องมีสักคันเนาะ ใช่พี่ สุดท้ายพวกนี้ก็วีคเอน ครับ อันนี้เป็นรถที่บอกว่าใส่เกียร์ ZF คันแรก คันนี้คันที่2 อันนี้คันที่สอง 8คันแรก โอ้โหนะแม่งสวยเนาะอะไรหายากตายเลย ยากอยู่พี่ก็นั่งกดยาฮูครับ เป็นท็อปชอบเล่นอะไรแบบแปลก ใช่ ๆ อันนี้มันเป็นเครื่องเดิมมันมาเป็นอะไรอ่ะ คันนี้เป็น G ครับ แต่ว่าเป็นเครื่อง 1G แต่ว่าอันเนี้ย เป็นรหัส G วางเป็น 2J ไปแล้ว ตอนนั้นเราก็ไม่สนเรานะว่าเป็น GZX หรือเปล่า ใช่คือในไทยมันไม่มีรถเนี่ยพี่ได้อะไรมาก็ต้องทำมัน เป็น G แล้วก็ค่อยเอามาวาง J ตอนหลัง ใช่ครับ ญี่ปุ่นนี่เป็นเรียกว่ารถดิฟแห่งชาติอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะ Mark II อันนี้มันจะใหม่กับพวกพิโก้เนาะ พิโก้81 อันนี้เป็น100ครับ มาโหมันใหม่กว่ากันเยอะ ใช่ใหม่กว่า 2 รุ่น เป็น J แล้ว ครับ คือทำระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ครับ ชนกับเกียร์ ZF ใช่ครับ แปลงยากไหมสำหรับบอดี้นี้ ไม่ยากพี่ ติด ไม่ได้ทุบไม่ได้ทำอะไรเลยบอดี้เดิมเลยครับ คันนี้กี่ม้านะ ยังไม่ได้จูนเลยพี่ อันนี้ยังไม่ได้จูนเหรอ ใช่ครับทำเล่นๆไปเรื่อยๆครับ คือลองเกียร์ก่อนใช่ไหมแต่ตัวเครื่องเรายังไม่จูน ใช่ครับ นี่ก็ยังเหมือนยังทำอยู่เลยนี่ใช่ป่ะครับ ใช่ครับ เป็นรถวิจัยที่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปเรื่อยครับ อย่างคันไหนของไม่ทันเราก็ถอดของเราไปใส่ก่อน มันเลยไม่เคยครบพี่คันนี้ แล้วทำไมถึงต้องเป็นคันนี้คันนี้ดูแบบสภาพภายนอกดูเรียบร้อยแบบเป็นรถใช้งานดีอ่ะ คือคันนี้จริงๆต้องบอกอย่างนี้ตอนนั้นผมซื้อให้พ่อ ใช้แล้วพอพ่อเสียเราก็คิดว่าคันนี้เราจะไม่ขายอยู่แล้ว ก็เลยทำ เรา ซะ ก็ เล เลย ยทำแล้วก็เก็บ นี่อารมณ์สลิปเปอร์จัดเห็นไหมใครจะไปรู้วะเนี่ย ใช่ครับ แต่คันเกียร์เท่อย่างพวกนี้คือเป็นคันเกียร์เกมหรอห ข รือ อง ว่า เกมมียี่ห้อโมซ่าเลยครับ นี่ของเกมเลยเนี่ย ขอ นะ งเกมเลย แต่ว่าผมก็มาแปลงข้างในใหม่ ครับ หลักๆที่เราต้องโดนเนี่ยก็คือคันเกียร์ คันเกียร์แล้วก็แพดเดิลชิพ ถ้าเราไม่ใช้ได้ไหม ได้พี่ไม่ต้องใช้อะไรเลยก็ได้ก็เหมือน BM เดิม อ๋อแล้ว ๆก็ใส่หัวเกียร์เดิม ในกล่องเราใช้ตัวใหญ่ไปเลย ครับ หลักๆที่โดนก็คือคันเกียร์ ครับ Paddle Shift อันนี้เอาของ 86 มาใช้ ใช่ครับ แล้วขาคัดอ่ะ ขาคัดก็ใช้ของเดิมพี่อันนี้ ใช้ของรถเดิมแล้วเราก็สร้างเซ็นเซอร์สร้างแท่นรับมายึด อ๋อ ครับ แล้วคันเกียร์มันขึ้นตำแหน่งตรงเป๊ะ จะไว้ตรงไหนก็ได้พี่ เพราะมันคือสายไฟแล้ว มันเป็นสายไฟ ใช่เราจะไป
วางตรงไหนได้หมดเลย การที่เราสวอปเครื่องพวกรถพวกเนี้ยกับการที่เราเลือกเกียร์ในสมัยก่อนอ่ะ ครับ เราต้องมาคำนึงว่าเกียร์เราอ่ะจะขึ้นตำแหน่งเดิมไหม ใช่ต้องมีอย่างถ้ารุ่นเนี้ยเกียร์เดิมมันต้องเป็นใหญ่โยง อ่า ถ้าเป็นเซฟิโลก็ต้องโยงบ้างไม่โยงบ้างแล้วแต่คนแปลงใช่ไหม อ่าไอพวกนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องพี่อันนี้ก็มาใส่คันเกียร์เกมอีกยี่ห้อหนึ่ง แต่คันเกียร์เกมเลยแหละ ใช่ครับ คันนี้มีแพนเดิลชิพไหม มีครับ อ๋อมีเหมือนกันสมมติว่าเป็นเกียร์ยาวเกินตำแหน่งคันเกียร์มันก็จะไปอยู่ข้างหลังเกิน ใช่ ขับไม่ดี แต่พวกนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องพี่ก็คือมันเป็นสายไฟอย่างเดียวเราต่อไปตรงไหนก็ได้ครับ แล้วอุปกรณ์เนี่ยจากที่ดูมันแทบไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยอ่ะมันหลักๆมันใช้อะไรอีกอ่ะ มันคือการคุยแคนบัสกันไงพี่ หลักๆคือสายไฟ ใช่สายไฟแคนบัสคุยกันสื่อสารระหว่างเครื่องรถเกียร์ แค่นั้นเอง ใช่ครับ เพราะว่าไอ้ดูแล้วไอ้พวกคันเกียร์เกมอะไรมันก็ไม่น่าจะเท่าไหร่ ใช่ครับเพิ่มจากตรงนั้นไม่ได้เยอะ แต่ว่าไอ้คันเกียร์เนี่ยมันก็มีหลายเรทราคา ก็คือมีแบบยี่ห้อ DCT Shifter ที่เขาจริงจังเป็นแบบของรถเลยอันนึงก็ 2-3 หมื่น แต่ถ้าเกิดเราใช้ของเกมเนี่ยรวมแปลงเบ็ดเสร็จก็ไม่ถึงหมื่นประมาณ อ๋อ 9 ถูกกว่า แล้วมันต่างกันไหมฟีลลิ่ง ก็ต่างกันอันนั้นมันแน่น มันแน่นกว่า มันแน่นเลย มันฟีลได้เข้าเกียร์จริงๆ อันนี้มันจะเหมือน มัน เล่น ตึ้ง เกม เลยแต่ถามว่าเนี้ยสักประมาณ 80%ของอันนั้นเลยพี่ ก็โอเคราคาต่างกันเยอะอยู่ คือถามว่าเราฟีลได้เลย แต่พอเรามาขับจริงอ่ะชอบเล่น Paddle Shift มากกว่า ที่เหลือในบ้านนี่อะไรบ้างเนี่ย นี่ก็ 86 3U พี่คันนี้ คันที่3อยู่นี่รถท็อปเองปะ ใช่ โหจะมีแต่โปรเจกต์แปลกๆ แล้วเมื่อก่อนยูแซดฮิตไหมใน 86 มีคนวางไปประมาณ 3-4 คันมั้ง อ่า ใน ฮะ ประเทศ คือสมัยก่อนอะเรียกว่าไงดี มันยังเป็นยุคที่แบบคนชอบเอามาโมนะ แต่พอยุคนี้แบบคนอนุรักษ์นิยมอะแต่เราแนวนี้อยู่ แล้ว แล้ว เจ้าแนวนี้อยู่แล้ว ขอดูเครื่องหน่อยได้ไหมครับ ได้ ราคา 86กำลังไอ้นี่เลยอะกำลังน่ารักเลยอะ ไอ้แปดนี่ลงเลย อ๋อพี่พลบอกไอ้8ลึกสุดใจ นี่ป้ายแดงทั้งคู่ด้วยนะ อ๋อถือตั้งแต่ป้ายแดงเลย ใช่ครับ แต่คันนี้ไม่ได้โมอะไรมาก ไม่ได้โมมีกล่องเดิมทุกอย่างครับวันนี้ แต่คันนี้ไม่ได้เกียร์ ZF เนาะ ไม่ใช่ครับเกียร์เดิม6 สปีด แสดงว่าอันนี้ทำนานแล้ว คือตอนแรกตั้งใจจะเอามาชนเกียร์ธรรมดาเราดิฟเล่นพี่ อืม แต่ก็ไปทำคันเจดีกว่า เหรอแล้วอย่างยูกับเจอันไหนวางยากกันถ้า86 ผมว่าไอ้วางไม่ได้ยากพี่ ยากเรื่องระบบ แคน แคนก็คือช่างไทยเก่งอยู่แล้วอะวางตำแหน่งมันง่าย แต่ตอนที่ให้มันคุยกันเนี่ย86ถ้าเป็นที่เมืองนอกก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เอามาสวับเครื่องกัน LS ทั้งนั้นเลยนะ เละเทะอะเพราะราคามันไม่ได้โหดมาก ครับ แต่ถ้าเทียบในการวิ่งกันระหว่างพวกบอดี้ไปเครื่องเบาๆของเคกับไอ้อย่างเงี้ย คือถ้า รู้สึก ส่ว จะ น หนัก ส่วน กา ตัวผมนะผมชอบเคที่สุด เออ ตอนนี้สำหรับผมชอบ เค สเปคนี้เลย ไม่เอาแรงมากแล้วก็ สัก มัน 4 มุด เหรอ ได้พี่ อ่า มุดได้ครับสนุกแท็กเดย์ได้เลย อืม เซอร์วิสง่ายครับ เห็นว่าตุนเครื่องเคไว้เต็มเลย ใช่ครับ มันหายากแล้วพี่ แล้วแสดงว่าต้องมีโปรเจกต์อื่นอีก ก็จริงๆก็อยากทำหมดเลยพี่ อ่า อยากทำแบบบอดี้นี้บอดี้นั้นอะไรเงี้ย ลองไปเรื่อยนี่ ครับ KE ก็คือบอกว่าเป็นรถที่ชอบ ใช่ครับ เห็นมีตั้งหลายคันนี่รถแปลกๆเต็มเลยอ่ะ นี่ซินเวีย A12 อันนี้ก็หายากอะนะ ใช่ S12 เนี่ย อันนี้เป็นเทอร์โบแท้ขับซ้าย ได้ขับบ้างไหมเนี่ย ไม่ได้ขับเลยครับพี่ คันไหนขึ้นข้างบนแล้วก็คือไม่ได้ลงเลย ไม่กล้าขับด้วยปะ อะไรหายากจริงพี่รุ่นนี้ ถ้าเกิดไปแปะขึ้นมานี่เหนื่อยเลยก็เลยจอดโชว์ไว้เป็นหลัก ใช่ครับ 3-4 นี่เตรียมเป็นเกียร์ ZF ยังเนี่ย ยังเลยครับพี่ มันกำลังขับแบบ สบายๆของ ส มัน บายของมันอยู่ ไม่อยากไปยุ่งกับมันใช่ไหม ใช่ครับ เนี่ย A14 ก็ยังมีอยู่นะครับ ท็อปบอกว่าซินเวียกับเกียร์ ZF นี่ลงตัว โอ้ขับดีมากพี่ เดี๋ยวต้องลองขับแล้วเดี๋ยวติดใจเลย Living out a gasoline dream. Shift the gear, let the rubber burn. Waiting for the sharpest turn. ใครจะไปรู้ว่าเป็นเจ แล้วพี่พลวางเจตั้งแต่ก่อน ZF เลยป่ะครับ วางตั้งแต่ป้ายแดงเลยครับคันนี้ ได้ไปแดงมาก็วางเจเหรอพี่ ใช่ครับพังตั้งแต่ป้ายแดงครับ ก็ตั้งแต่ปี 2019 วางปี 2020อะครับ จนถึงตอนเนี้ยครับ โอ้ ไม่ใช่ 2019 ดิ 2009 ผมเพิ่งไปถ่ายกาก้ามาก็เป็นกำลังเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ว่าน่าเล่นนะราคากำลังดีเลยอะ ครับ ใช่ แล้วก็เครื่องราคาถ้าเครื่องเดิมเขาก็ไม่ค่อยแพงมากใช่ไหมพี่ ไม่ค่อยแพงมากใช่ครับกาก้าเขาก็จบได้ทุกอย่างเลยครับ อะไรเขาก็เพียบเลย อ๋อแต่คือพี่วางมาอยู่แล้ว ใช่ แล้วตอนแรกก็คือเป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ครับ อ๋อเขาเป็นออโต้อยู่แล้ว ออโต้ไมเนอร์เชนเนี่ยแหละครับ อือฮึ แล้วพังตั้งแต่ป้ายแดงอะวางเครื่องเลยวาง 2J เนี่ยตอนนั้นนะครับ อันนี้ก็เครื่องตั้งแต่ตอนนั้นเลย ไม่ครับ นี่ก็พังมาประมาณสัก3 ตัว แสดงว่าเท้าหนักใช้ได้อยู่ โอ้ใช้ได้เลยครับ
ชอบมาวิ่งสนามอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วทำไมถึงมาเป็นเกียร์ ZF อะพี่ ก่อนเซตด้วยผมเป็น DCT มาก่อนครับผมใช้ DCT มาแล้วทีเนี้ยผมชอบเทคโนโลยีกระแส ZF มันมาผมก็เลยเอาออกแล้วก็ใส่ ZF แทนครับ เพราะด้วยกระแสมาแล้วอยากวิจัยด้วย ใช่ครับอยากเล่นอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ ต่างเยอะไหมพี่พอตอนจาก DCT มา ZF DCT เป็นเกียร์เร็วแต่ผมว่าขับยากกว่านะ ในเรื่องตอนใช้งาน ใช่เวลาใช้งานอ่ะแต่พอเป็น ZF นะฮะมันขับเหมือนรถธรรมดาครับแต่สามารถแบบรับแรงม้าได้แบบไม่ต้องโมเลย ตอนที่เป็นเกียร์เดิมเจอ่ะโอ้โหต้องแบบทำสมองเปลี่ยนผ้าคัสทำอะไรเงี้ยที่ผมทำวาล์วบอดี้ทำอะไรเงี้ยนะครับแต่พอมาเป็นอันเนี้ย800ม้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ถ้าเกิดว่าคันนี้ของพี่อ่ะเป็นเกียร์ออโต้ตั้งแต่เจด้วยป่ะเจออโต้ด้วยใช่อ๋อแสดงว่าก็ลองออโต้มาทุกสเต็ปใช่ครับ เจ็บตอนแรกที่ผมไม่รู้จะปรึกษาใครไงก็ทำเองทุกอย่างเริ่มต้นทำอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะพี่คือคันแรกด้วยใช่ครับ ปัญหาที่เจอช่วงแรกคืออะไรพี่เรารู้แล้วแหละว่าต้องใช้อะไรครับผมก็สั่งมาขับถามว่าขับได้เลยไหมขับได้เลยขับได้เลยขับดีเลยครับแต่ผมว่าความเนียนมันต้องแบบมาอาศัยการปรับจูนคือถามว่ามันได้เลยไหมได้เลยแต่มันก็ต้องมานั่งเก็บรายละเอียดเก็บจูนเอาความเนียนที่สุดอยากให้เหมือนรถบ้านที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องมาเก็บรายละเอียดตอนซิ่งอ่ะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเอาเนียนทุกดอกเอาเนียนทุกจุดอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องชิปคัททัลบลิฟต่างๆเงี้ยเราจะต้องมานั่งเก็บรายละเอียดณวันนั้น ECU ยังคุมไม่ได้ก็จะใช้เทอร์โบลามิกคุมเกียร์ใช่ครับแยกกับเครื่องใช่เป็นกล่องสแตนด์อะโลนครับเป็นสแตนด์อะโลนเกียร์มันก็เท่ากับงบมันก็จะบานปลายกว่าใช่ครับแล้วทำยุ่งยากกว่ามันดูแบบมันต้องมานั่งถอดสมองถอดบอร์ดมาเชื่อมบอร์ดมาอะไรเงี้ยครับมีข้อผิดพลาดได้ถ้าเชื่อมช็อตกันนิดนึงมันก็จะขึ้นเออร์เลอร์โค้ดกว่าจะรู้ตัวเนี่ยเกียร์ขึ้นรถไปแล้วครับแล้วมันก็ขึ้นเออร์เลอร์แล้วเราต้องถอดออกโอ้โหคือมันแบบณวันนั้นคือเราไม่รู้จะปรึกษาใครไงเราก็ต้องเริ่มอย่างเงี้ยครับกว่าจะสำเร็จอะแล้วพี่ใช้เกียร์ที่เป็น ZF ลูกใหญ่ตั้งแต่ตอนนู้นเลยป่ะครับใช่ครับผมเล่น70อย่างเดียวเลยครับคันนี้กี่ม้าครับเนี่ย800ครับเพราะว่าแรงม้าค่อนข้างเยอะตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ครับตอนเป็น DCT เนี่ยมันก็คุมสบายอยู่แล้ว DCT ก็ได้เลยใช่ครับแต่ DCT เนี่ยตอนที่มาใช้เนี่ยเคยจูนคันหนึ่งไปมันแค่700ม้าคันมันก็ลื่นอ๋อเหรอครับใช่ครับถ้ากับว่าพวกนี้ทนแรงม้าได้มากกว่าครับแต่คันนั้นเขา700นะปุ๊บแล้วมันลื่นก็เลยเอา ZF ขึ้นเลยไปที่พี่70นะ800ม้าครับยังไม่ลื่นเลยเท่ากับว่าเป็นเกียร์ที่สมูทเร็วแล้วก็ทนแรงม้าได้เยอะใช่ครับ800นี่คือชิวๆโอ้ชิวเลยครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับอย่างตอนนี้ถ้าเวลาเราเอา ZF มาเราต้องเช็คอะไรให้แบบก่อนที่เราจะขึ้นรถบ้างอะพี่หลักๆที่เราต้องเปลี่ยนอะสมองกันว่าเบอร์มันตรงไหมเราอาจจะไม่ต้องถอดเช็คก็ได้ถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์แล้วก็เสียบที่ปลั๊กเกียร์นะครับแล้วเราก็อ่านดูได้ว่าเนี่ยเบอร์มันตรงไหมเบอร์ใช้ได้ไหมถ้าเบอร์ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนบอร์ดอะไรเงี้ยครับหลักๆคือพวกสมองเกียร์มากกว่าใช่ครับใช่สมองเกียร์มากกว่าของพี่อะพวกของแต่งในตัวเกียร์พี่มีมารอไว้แล้วมีครับมีแต่ด้วยอันเนี้ยมันไม่มีปัญหาอะไรเลยมันไม่มีปัญหาใช่ครับแต่ก็สั่งไว้แล้วครับก็สั่งมีอยู่ที่บ้านไม่ได้เอามาโชว์ซะด้วยมีอยู่ครับก็เผื่อไว้สำหรับเผื่อจะโมเครื่องเพิ่มอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วดูโอ้โหพี่นี่แพนเดมมาชุดใหญ่เลยแต่เครื่องก็ชุดเต็มเหมือนกันนะครับพี่วิ่งเป็นฟิตเมนนี่เลยป่ะครับหรือว่ามีถุงลมอีกคันนี้ถุงลมไม่มีแล้วครับถอดออกไปแล้วครับเคยใส่ถุงลมชอบขับเร็วอ่ะแล้วพอเป็นถุงลมแล้วแบบไม่ได้ฟีลขับได้แต่มันผมว่ามันไม่เหมือนมีโชคมากกว่าอะไรเงี้ยเป็นโชคผมว่ามันดีกว่าครับแล้วเครื่องเราก็แรงด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่แพนเดมกับ i8 นี่เป็นอะไรที่ลงตัวมากแต่แน่นมากเลยอะพี่ใช่ความร้อนโอเคไหมครับโอเคเลยครับถ้าขับตลอดเนี่ยนะไม่มีปัญหาเลยครับแต่ถ้าเกิดรถติดเนี่ยล่าสุดผมไปใส่แผ่นใต้ท้องรถไงคือกลายเป็นว่าอบมันใช่มันอมความร้อนใช่แต่ถ้าเกิดขับนะซัดก็ได้ไม่เป็นไรความร้อนไม่ขึ้นเลยครับแต่รถติดใช่แต่ถ้าเกิดรถติดเนี่ยเพราะว่าไอ้แผ่นเนี่ยตอนแรกผมไม่มีแผ่นนะไม่เป็นไรเลยพอไปใส่แผ่นแล้วมันมีว่าต้องไปอาจจะต้องแก้ใหม่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้กลายเป็นเขาเรียกว่าอนาคตใหม่แล้วที่กาก้าก็ตุนกันไปเยอะใช่ไหมพี่เกียร์เยอะมากครับ20กว่าลูกครับ8 พี่70ล้วนๆเลยครับลูกใหญ่พี่เน้นลูกใหญ่เดียวเลยนะใช่ครับมีขับ4ก็มีขับ4ขับ2 DCT ผมก็มีตอนนี้ส่วนใหญ่คนที่ซื้อไปเป็นกระบะหรือรถสปอร์ตแบบพวกนี้พี่ก็เยอะก็ทั้งหมดแหละครับมีทั้งดีเซลก็มีครับแล้วก็รถอย่างนี้ก็มีครับรถสปอร์ตก็มีครับเป็นเลยเป็นทางเลือกใหม่ใช่ครับเดี๋ยวไปลองฟิลกันบ้างดีกว่าทั้งสองคัน Living out a gasoline dream Shift the gear let the rubber burn Waiting for the sharpest turn Oh I'ma get ahead Living in the
ป้ายแดงเลยป้าย แสดงว่าก็ตั้งแต่เดิม ใช่เดิมๆเกียร์แมนนวลสีเทาด้วยพี่ตอนแรก ๆเดิมฟิลเป็นไงบ้าง เดิมฟิลเป็นไงครับพี่ขับดีครับเดิมๆจริงๆผมว่าเดิมๆมาขับดีอยู่แล้ว อ่า แล้วก็ไม่ได้จุกจิกอะไรพี่ตอนนี้เครื่องเป็น NA นะเดิมๆไม่ได้โมแรงไม่ได้อะไร สุดท้ายแรงไม่พอ มันก็ด้วยพี่สุดท้ายมันเหมือนว่าเราก็อยากแรงขึ้นนะเนาะขับรถพอมันชินกับความแรงระดับหนึ่งแล้ว อ่ามั นจะอัพไปเรื่อยอะพี่ก็เล่นไปเรื่อยเนาะรถ แล้วพอเครื่องเดิมทำอะไรก่อนนะตอนแรก ตอนแรกก็เล่น NA พี่ก็คือสเต็ปแบบไม่เปิดฝาไล่ข้างเหมือนเราเล่น V-OS เล่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ อ่า สเต็ปนั้น ไม่พอ ก็มันก็แรงนะพี่ก็200 ม้าที่ล้อไปเจอเซ็ตเขาเรียกว่าอะไรชุดคิดเทอร์โบขายถูก เราก็ซื้อมาเราก็ช้อนมาเซ็ตเทอร์โบก็แรงม้าก็เยอะพี่ตอนนั้น E85 ก็380ก็วิ่งดีวิ่งสนามก็วิ่งดีคือมันก็อยู่ในเลนส์ที่มันพอดีแล้วล่ะความรู้สึกผมอะแต่สุดท้ายเหมือนเครื่องผมแตก เพราะว่าผมออกมาป้ายแดงเนี่ยผมวิ่งแท็กเยอะมากอะพี่แบงค์ตอนนั้นอะ คือคันนี้นี่ลงแท็กอย่างเดียวเลยเหรอ คือผมใช้ไปเรียนมหาลัยด้วย วิ่งถนนด้วยไปมิดไนท์อะไรก็ แท็กด้วย ดูแท็กด้วย คือคันนี้คันเดียวทุกอย่างเลย ทำทุกอย่างเลยอะคือเขาเรียกว่าอะไรคือเดลี่ยูทของแท้เลยอะพี่แบบว่าไม่มีคันอื่น ผมมีรถในชีวิตคือมีคันนี้ แล้วก็รถบ้านที่เหลือจะเป็นของคุณแม่ละก็คือคันนี้คันเดียว มันก็เลยใช้เครื่องมันหนักหน่วง แต่ตอนนั้นที่เครื่องมันแตกอะพี่ไม่มันประมาณ 80,000 แล้วนะแต่เป็น 80,000 ที่เราเค้นมันเต็มเหนียวอะเต็มที่อ่ะ ใช่เพราะเซนเตอร์โบมันก็ไม่ได้แย่นะพี่มันก็โอเคในแรงม้าระดับนั้นอะแต่ถ้าเกิดจะไปโหนเอาสนามเอาเวลาเอาแบบว่ามันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนที่ FA อ่ะเพราะว่าพี่แบงค์น่าจะจำห้องเครื่องเดิมได้มันจะแน่นใช่พอวิ่งสนามได้สัก2-3 รอบบุรีรัมย์อย่างเงี้ยฮีทแล้วพี่ต้องผ่อนแล้วที่จะมีปัญหาแล้วมันก็จะมีปัญหาต่อมาคือความร้อนสะสมเพราะว่าทางเดินน้ำหรืออะไรเนี่ยมันเป็น NA นะพี่มันไม่ได้ทำมารองรับบูสต์อ่ะพอไปเป็นเทอร์โบเราก็รู้ว่ายิ่งซัดยิ่งร้อนยิ่งเหี่ยวใช่ป่ะพี่มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆคอมโพเนนต์รอบข้างพลาสติกอะไรเงี้ยมันเก่าไวกว่าปกติพี่มันจะแบบจะเสื่อมได้คุยกับคนเล่นเพราะตอนแรกเราก็เคยลังเลว่าอยากจะเล่นแต่ว่ามันก็จะไม่แต่สเต็ปที่แบงค์เคยพูดในคลิปตอนนั้นไปของพี่อะไรนะเอาแค่นั้นอ่ะขับเล่นไม่ลงสนามอะไรเงี้ยอย่างนั้นได้พี่แต่คือเราลงแท็กอย่างเดียวใช่แล้วมันก็ร้อนสะสมมาเรื่อยๆแล้วไม่ได้โป๊ะที่สนามหรือถนนสนามโชคดีไม่งั้นได้ทิ้งรถแน่เลยอ่ะเพราะไฟมันลุกด้วยไฟลุกด้วยเหรอลุกที่เฮดไงพี่พอน้ำมันมันโดนเฮดไอ้ผ้าพันเฮดนี่คือเครื่องแตกเลยเหรอโอ้พี่เสื้อผมเป็นรูเลยเสื้อ FA ผมปุ๊ออกมาเลยพี่ปุ๊ใช่ติดไฟแต่บันที่สนามว่าใช่มาแชลใช่ถ้าเป็นขั้นถนนเรียบร้อยทิ้งรถแน่นอนนั่นแหละตอนนั้นก็ผมสนิทกับพี่ท็อปเนาะผมก็คุยกับแกนี่แหละว่ายังไงดีพี่จะยกเลยดีไหมแต่ว่าจะยก FA มาใส่เหมือนเดิมไหมเพราะมันก็เสียตังค์100,000อ่ะพี่แกก็บอกว่านี่เคดิแต่ตอนนั้นยังไม่มีโปรเจกต์ ZF นะพี่เพราะตอนนั้นแกก็ยังเล่น DCT อยู่เลยก็ผมก็รั้นผมก็บอกว่าไม่เอาอะพี่ผมกลัวถ้าเราวางเครื่องแตกอะพี่ถ้าเราทำอะไรพังหรือแบบอะไรเงี้ยเราเหงาไงพี่เราไม่มีแนวทางอะเราจะไปปรึกษาใครอะใช่ป่ะตอนนั้นก็เลยยังไม่ทำแต่หลังจากนั้นอะสักประมาณปี2ปีนึงมั้งเครื่องผมที่ลงไปใหม่อะมันก็จะมีความจุกจิกเพราะตอนนั้นอะสายไฟมันโดนความร้อนพี่แบงค์แล้วมันไม่ได้ขาดมันไม่ได้ไหม้นะพี่แต่ผมคิดว่าโวลต์ที่มันส่งไปอ่ะมันอาจจะไม่เต็มอ่ะรถผมอ้องไปเลยคือบางจังหวะมันจะอ้องลิ้นเปิดบ้างไม่เปิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่มันอาจจะเป็นผลจากการที่ไฟมันลุกนะอันนี้ความคิดผมนะเพราะสุดท้ายผมให้อู่ FA ไล่หลายๆอู่อ่ะก็ไม่จบผมก็เลยเหมือนไม่ไหวเครื่องมันยังไม่พังเลยผมก็เลยบอกพี่ท็อปว่าพี่ผมไม่ไหวแล้วว่ะผมหงุดหงิดผมอยากขับรถอ่ะผมอยากขับมันให้เต็มที่อ่ะวางเคได้ไหมเพราะว่าช่วงนั้นน่ะอเมริกาก็เริ่มเล่นเคเยอะแล้วที่มีชุดคิด K Power อะไรอย่างเงี้ยเราก็มานั่งคำนวณกันตอนแรกเราก็จะซื้อ K Power พี่มานั่งคำนวณเฮียยังไม่ถึงไทยเลยแม่งหลายแสนแล้วนะหรือว่าไม่น่าไหวว่ะทำเองได้ไหมพี่เราทำกันเองไหมอะไรเงี้ยพี่ท็อปเขาก็มีโน้ตฮาวเรื่องวางเครื่องเลยนะแกก็อาสาช่วยอะไรเดี๋ยวพี่ช่วยแล้วกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ช่วยทำให้อะไรเงี้ยแล้วแต่แกบอกว่าแต่พี่ทำ ZF อยู่อ่ะโอ๊ตเอาไปลองไหมล่ะผมว่าถ้าตามใจคนทำแล้วกันนะถ้าคนทำอยากทำก็เอาเรียบร้อยก็นี่แหละแล้วมันก็จะค่อยๆบานไปแล้วก็จนมาเป็นอย่างนี้ใช่จนมันเป็นรูปทรงเนี้ยพี่โอเค
เคมันท่อนตรงมันก็ถูกถ้าเกิดมันจะมีปัญหาอะไรมันก็ ถูกกว่า ตอนนั้นน่ะ25,000 26,000เองครับพี่แบงค์ ได้ครับ ช่วงนั้นนะครับ ใช่ช่วงนี้ก็เริ่มขึ้นแล้ว ช่วงนี้35,000แล้วพี่แบงค์ มันเริ่มจะหาได้ยาก ยาก หน่อ ด้วยแล้วราคาขึ้นด้วย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ยังถูกกว่า FA ถูกกว่าครับ FA ผมหาได้ถูกสุดตอนนั้น 91,000อ่ะแต่ปัจจุบันผมดูมันมีแสนละมีแต่แสนละ เอาเรื่อง ผมก็ไม่ได้บอกว่าเครื่องมันไม่ดีนะพี่ แต่เราอาจจะใช้ผิดจุดประสงค์ไปหน่อยใช่ แต่พอมาเป็นตัวเนี้ยลงสนามอยู่บ้างปะ คืออยากลงครับพี่แต่ด้วยภรรยาเพิ่งคลอดลูก ก็เลยยังไม่ได้คือจริงๆอ่ะพอมันเป็นรถเขาเรียกรถโปรเจกต์อย่างนี้ใช่ไหมพี่แบงค์มันต้องไปเทสพี่ คือจะบอกว่าทำมาไม่มีปัญหาเลยอ่ะมันก็ตอแหลอ่ะเพราะว่ามันทำมามันมีปัญหาเราก็ต้องแก้จนกว่ามันจะไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้มันแก้ไปเยอะแล้วพี่ก็เหลือต้องไปเทสหนักๆที่สนามนี่แหละยังแต่คือตอนนี้ใช้งานปกติแล้วพี่ แล้วคันนี้ยังเป็นเหมือนเดิมไหมเป็นเดลี่ยูททำทุกอย่างอยู่ไหม ไม่แล้วดูเลยพี่ไม่ได้ นั่งมามันเหมือนรถบ้านมากเลย นิ่มไหมมันก็สมูทใช่ไหม เกียร์ไม่รู้สึกเลยอ่ะ ใช่ผมจะบอกว่าเนี่ยแหละ SZF พี่เหมือนรถบ้านเหมือน BM อ่ะพี่นั่ง BM อยู่อ่ะ เกียร์ไม่รู้สึกเลยอ่ะว่าเปลี่ยนเกียร์นี่เกียร์6เลยเนี่ย ใช่มันเปลี่ยนไม่รู้สึกว่าพี่มันนิดเดียวอันนี้เราเป็นโหมดอะไรโหมดออโต้ธรรมดาเลยมันจะมีมันจะมี4โหมดมันจะมีสตรีทสปอร์ตแทร็กแล้วก็แดร็กแต่ผมเซตไว้แค่3มั้งน่าจะเซตไว้แค่3นะสตรีทนี่ก็เหมือนฟิลแบบอีโคอะกันแบบนิ่มๆเปลี่ยนนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นสปอร์ตมันก็จะเหมือนรถยุโรปอะพี่รอบมันก็จะขึ้นมาสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยกระโชกหน่อยแล้วช่วงไหนเราถึงจะมาใช้ตรงเกียร์จะใช้ตอนไหนก็ได้พี่จริงๆสมมติว่าเกียร์6ผมจะแซงผมก็ตบลงอ่ะมันก็4แล้วเนี่ยก็4แล้วเห็นว่ามันก็แล้วเราใช้คันเร่งชิปหรือคันโยกมากกันผมใช้เป็นชิปมากกว่าแต่คันโยกเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงนี้พี่แบงค์นอกจากมันจะให้ฟิลเหมือนแบบพวกซีเวนเชียลใช่ไหมพี่มันจะมีข้อดีตรงสมมุติว่าสายพวงมาลัยผมขาดผมเข้าเกียร์ไม่ได้ไอเนี้ยเข้าได้ผมทำไว้3อย่างคือหน้าจอผมก็กดได้ก็คือทำเซฟไว้เกิดมีปัญหาอะไรก็กลับบ้านได้ใช่ยังเข้าเกียร์ดีได้ละสุดท้ายกลายเป็นคันเร่งชิปสนุกกว่าทั้งนั้นมันก็เหมือนเราไม่ต้องปล่อยพวงมาลัยไงพี่เราพอนี้มันต้องมาเสียเวลาใช่ตืดแต่นี่อาจจะได้ฟิลหน่อยได้ฟิลเหมือนเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยพี่สุดท้ายก็มีไว้อย่างที่บอกเกิดมีปัญหาอะไรไอ้นี่ยังใช้ได้นะไอ้นี่ยังใช้ได้ใช่ไอ้นี่มันไม่ค่อยพังอ่ะพี่ไอ้แพดเดิลชิปเนี่ยไม่ใช่ไอ้เนี่ยไอ้สายไฟเนี่ยตอนแรกก็มีปัญหาพี่ก็คือเวลาเราหมุนสุดเวลาเราไปดิฟอ่ะพี่เราต้องคืนพวงมาลัยสุดใช่ไหมพี่บางทีมันโดนนู่นโดนนี่มันขาดในพี่แต่ถ้าโดยรวมแล้วในการเนี่ยขับใช้งานมันสมูทมากเลยก็แต่ถ้าเกิดขับความเร็วประมาณเนี้ยกันในซอยพี่แบงค์ว่ามันสมูทไหมอ่ะเกียร์มันไม่รู้สึกเลยอ่ะใช่นิ่มๆเลยพี่ขับบ้านๆแล้วมี8เกียร์พี่เกียร์มันนุ่มมากเลยอ่ะปกติถ้าแบบอย่างสมมติพูดดีๆมันก็จะมีเหมือนเวลาตึ๊ดช่วงเปลี่ยนเกียร์นิดนึงแต่นี้มันแบบนุ่มไม่รู้สึกเลยว่าเปลี่ยนเกียร์ก็ทำไม M ตัวใหม่ๆถึงมาใช้ ZF ล่ะพี่ใช่ไหมผมว่า BM มันก็ต้องเห็นบางอย่างของ ZF แหละจริงๆไอ้ตัวนี้45เนี่ยเหมือนเป็นน่าจะเป็นบรรพบุรุษของไอ้เกียร์ซูเปอร์ปัจจุบันเนี่ยแหละพี่จุดเริ่มต้นนะใช่จุดเริ่มต้นไม่แน่ใจแต่ผมรู้สึกว่าคอมโพเนนต์ภายในน่าจะคล้ายๆกันมันก็ต้องพัฒนามันเรื่อยๆแหละใช่ครับจริงซูเปอร์ใหม่ที่เร็วๆหลักๆก็คือเนี่ยแหละเทคโนโลยีพวกเกียร์นี่แหละใช่ครับฟิลเหมือนรถบ้านเลยแล้วท่อเราเงียบด้วยดิใช่ผมทำให้มันเงียบใส่ว่าพักให้มันเงียบขึ้นอีกตอนแรกมันดังกว่านี้ผมอยากให้มันขับแบบบ้านๆไม่ออกต่างจังหวัดไม่แบบผูอื้อใครที่มีงบประมาณหน่อยอยากได้รถ90ที่ขับใช้งานในทุกวันนี้เวิร์กได้เลยดีมากด้วยผมจะบอกว่า90นะเราชอบบอดี้กันแต่สุดท้ายเราจะมาตายว่าแค่มันใช้งานแล้วมันเหนื่อยว่ะมันเหนื่อยว่ะแต่เราอ่ะชอบขับรถนะพี่เราอยากขับรถที่เรารักทุกวันใช่ไหมเราอยากขับบ่อยๆอ่ะยุแกทำ R34 อยู่เนี่ยพี่ยังตอนแรกยังแบบถ้าSR มันแพงเคซะเลยดีไหมผมก็อยากจะยุแต่ผมก็โดนดราม่าเยอะเหมือนกันตอนข้ามสายพันธุ์เนี่ยใช่ไหมใช่คนไม่เข้าใจก็เยอะใช่แล้วก็แต่เมืองนอกเขาโนสดนะใช่มันก็โคตรมันเลยบางทีสุดท้ายแล้วมันก็ไอ้อย่างเงี้ยเราอาจจะขี่บ่อยกว่าเดิมด้วยซ้ำไปใช่ครับวันนี้มันก็300ม้ามันพอแล้วอ่ะแล้วพอเกียร์เร็วๆมันเหมือนมันมาเต็มตลอดเวลาเนาะใช่อันนี้เฟืองท้ายผมอาจจะจัดกว่าชาวบ้านหน่อยซ่อมเฟืองท้ายผม 3.7พี่จะให้มันไอ้นี่กว่านี้ก็ได้แต่หลักๆมันก็เหมือนเน้นเรื่องไว้เป็นแทร็กด้วยใช่ป่ะจริงๆก็ต้องไปเทสกันครับพี่แต่ผมว่าผมก็ตั้งใจอยากไปแทร็กนะ
เพราะคันนี้เริ่มต้นมาเราเอามาวิ่งแท็กไงพี่ ตอนไปแท็กมันเป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์ ใช่ แม ป่ะ นนวลครับใช่ครับ แต่ยังไม่ได้ลองว่าเป็นแบบเนี้ยวิ่งแท็กแล้ว ผ เรา ม จะ ไป รู้ ล สึก อง ไง ปทุมธานีมา แต่ตอนนั้นไปลองในลักษณะแบบว่า คือไปลองโดนแรงจีแรงๆดูว่ามันมีปัญหาเรื่องออยแพนเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมอ่ะ อืม มันก็โอเคพี่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร มันก็ต่อเข้าจอได้ใช่ป่ะ ต่อเขาจอได้ เนี่ยตอนแรกซินเวียเราก็อยากเป็นแม็กเพราะว่าเนี่ยมันต่อเรามีจอ Android อยู่แล้วไงถ้ามันต่อปุ๊บมันก็อ่านค่าได้หมดเลย ใช่ อันนี้เราส่วนใหญ่มันเป็นค่าเกียร์หรือว่าค่าพวกตัวไอเนี่ย อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์เกี่ยวกับเครื่องหมดเลยพี่ อ๋อไอพวก ผม นี้ ฝัง เครื่ เซ็นเซอร์ไว้ก็พวกแบบอะไรอะออยเพชเชอร์ออยเทมก็ทั่วไปอะพี่คูลแลนเทมมีความร้อนเกียร์ฟิลเพส เพราะว่าเราต้องเผื่ออยู่แล้วเพราะเราลงแท็กบ่อย ใช่ผมต้องมีออยเกียร์เสริมอีกอันหนึ่ง อืม แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นโหมดเกียร์ครับ อันนี้เป็นโหมดเกียร์ใช่ ส ป่ะ ตรีทเนี่ยถ้าเกิดผมกดปุ่มเหลืองเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสปอร์ต อ๋อมีปุ่มเหลืองด้วย ใช่ปุ๊บมันก็จะเป็นแท็ก อ๋อแต่ไม่ไอพวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราจะ paddle shift เราใช้ paddle shift ได้ทุกโหมด อ๋ อ อยู่ แล้ว เพนชิพคือใช้ได้ทุกโหมดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดพี่จะแบบว่าใช้แมนนวลอย่างเดียวเลย พี่ต้องเป็นคนปรับเองเลยก็ต้องกดปุ่มแดงนี้ มันจะขึ้นเป็นแมนนวลอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมต้องปรับเกียร์เองแล้ว อันนี้ไว้สำหรับไปแท็ก ใช่ครับ แต่ถ้าเราอยู่บนถนนแล้วก็เป็นไดฟ์เนี่ยแต่เรา ถ้าเกิ ก็ ด เป็ หยุ น ดแรปอยากแซงก็ตบเกียร์แพทเทิร์นชิพลงมันก็ได้เลยพี่ ไอ้นี่กลายเป็นไม่ต้องใช้เลยนะ ก็อยากใช้ก็ใช้ได้พี่ มีให้มันดูเต็ม มีก็เท่ดี ดีกว่ามันโบไว้ฮะ ไม่ตอนแรกจะเอาหัวเกียร์ BM มาใส่ไงพี่มันแปลกๆแล้วไม่ได้แล้วต้องเป็นอย่างอื่นอ่ะ อ๋ออย่างงี้นี่เองโอ้เดี๋ยวมาดูดิมันเข้าเกียร์แบบสมูทจัด อันนี้เคแบบพอทำไม่ได้เยอะเสียงเครื่องก็แบบ ก็ไม่ได้ดังมาก ไม่ได้ดังมาก ใช่ แอร์โคตรเย็นอ่ะ หนาวว่ะพี่ลี แอร์เย็นจัดแต่86อ๋อแต่พูดถึงด็อกซีทก็กว้างอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ยัดของได้พี่ แต่ให้คนนั่งก็ลำบากหน่อย ไม่ได้นั่งหรอกเต็มที่ก็เด็ก ใช่ปะ เด็กนั่งได้ครับพี่ แต่มันดูชิลมากเลยอ่ะ เรื่อยๆอะพี่ นั่งถ้าไม่ได้เปิดเครื่องดูก่อนก็ไม่รู้ว่าเป็นเคนะ ก็เหมือนเกียร์เหมือนเบียร์แซดแบบว่าเกียร์ออโต้ธรรมดาใช่ไหมพี่ แล้วแต่เราก็ไม่เคยขับเกียร์ออโต้ของพวก 86 อ๋อ ใช่ปะ เคยผมก็มีรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไปลองของเขามาหม ฟี ด ลลิ่งต่างกันไหม ต่างเกียร์86อะพูดตรงๆเกียร์ออโต้มันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่พี่ ก็เป็นแบบฟิลเกียร์ยุคเก่า ใช่เป็นเกียร์ยุคเก่า แล้วถ้าความสมูทในการใช้งานนะ ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงกัน แต่ผมว่า ZF นิ่มกว่า เวลาเปลี่ยนมันจะรู้สึกถึงเกียร์น้อยกว่าเวลาเหมือนที่พี่แบงค์นั่งอ่ะ มันไม่รู้สึกว่าเป็นเกียร์ ใช่รอยต่อมันจะน้อยมาก ดูเนี่ยเกียร์ 8 แล้วทำงบประมาณทำเกียร์เนี่ย ไม่นะพี่ พอๆกัน พอๆกัน ว่าเคก็ คือมัน เบสเสร็จก็เกือบจะหลักแสนอ่ะ ใช่เพราะว่ามันมีเซนเซอร์เยอะไปหมดเนาะตอนทำอ่ะพี่มันไม่ได้แค่เราไม่ได้สัตว์แต่วางมันลงไปอ่ะพี่แบงค์เราฝังทุกอย่างเนี่ยพี่ดูฝังทุกอย่างนี่ฝัง เซนเซอร์นี่ก็ซื้อเพิ่มหมด ใช่ของบอสหมดเลยเบิกหมดเลย ก็คือเพื่อให้รู้ว่ารอบหน้าถ้ามันจะมีอะไรพังอ่ะอย่างน้อยเราต้องรู้ก่อนแหละ อ๋อก็เลยฝังซะเต็มเม็ดเลย คือจริง ๆ ตอนทำอ่ะยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเมียกำลังเพิ่งท้องอ่ะพี่เราก็คิดว่าเราทำให้เต็มเลยเพราะเราจะลงสนามไงพี่แต่พอเสร็จรถเสร็จอ่ะไม่ได้ไปหรอกพี่ดูลูก แต่ทำไปแล้วก็ดีกว่า ก็มันก็จะมีที่ชอบพูดกันอ่ะไหนๆทำแล้วนี่แหละเก็บตัวทุกคน เซนเซอร์นี่ตัวหนักเลยนะรวมๆกันเนี่ย ใช่พี่เหมือนจะไม่แพงเนาะแต่มันรวมๆเป็นขโยงแล้วเพราะอย่างกล่องก็มีเซนเซอร์ให้ในระดับหนึ่ง ใช่ครับ แต่ถ้าเราอยากที่จะดูทุกอย่างก็ต้องโดนอีกเยอะ ใช่มันไม่รู้สึกถึงเกียร์เลยขนาดเราแพดเดิลชิพแล้วอ่ะ มันต้องรอบสูงกว่านี้พี่ เหรอ เดี๋ยวลอง อ๋อนิดนึง ใช่แป๊บนึงนะพี่ชิปคัทผมไม่ได้เปิดชิปคัท ชิปคัทคือ ชิปคัทคือเวลาเราสับเกียร์มันจะดังปุ้งปุ้งอะพี่ อ๋อมีด้วยเหรอ มีเหมือนซิลาโคอะพี่ฟิลซิลาโคลินมากก็เสียมันหมุนไงพี่รถ
ขับหลังใช่มันลื่นพี่แบงค์น่าจะเข้าใจแหละขับใน15มันไม่ใช่ทุกถนนที่เราจะกด ใช่ใช่ใช่ เอาให้เหมือนซีโรโก้เลย ใช่ อ๋อแต่มันจะแบบสมูทไปเรื่อยเลยฮะ ใช่พี่ รู้สึกถึงการต่อเกียร์น้อยมากเลยนะ จริงๆอะมันคือแบบจะให้มันเร็วอะพี่มันไม่ควรจะรู้สึกเยอะอยู่แหละไอ้เกียร์ ใช่ไหมใช่ให้มันเร็วนะอ๋อ แต่ไอ้ที่ทำชิปคัทกันเนี่ยมันเป็นการเซฟเกียร์ด้วยพี่ อ๋อเหรอมันเซฟเกียร์ด้วยเหรอ ใช่มันเซฟเกียร์เพราะมันหน่วงจังหวะต่อนิดนึงไงพี่ อ่า แล้วก็ได้เท่แต่จริงๆถ้าเกิดเราอยากได้เอาไวเลยอะแบบเกียร์ไวสุดๆเลยอะไรเงี้ยมันต้องไม่มีอะไรเลยพี่เปอร์เซ็นต์คันเร่งผมเลยน้อยมากด้วย มันเหมือนมันสลิปหน่อยฮะ ใช่ครับสลิปอีกแล้ว เหมือนพอจับเกียร์ปุ๊บสลิปหน่อยหนึง Living out of gasoline. Shift the gear, let the rubber burn. Waiting for the sharpest turn. Oh, I'ma get ahead, living in the fast lane. Beat pacing for me, running through my veins. Asphalt highways, calling out my name without my โอ้โหอันนี้รู้สึกเลยอ่ะคันนี้เหมือนมีแท็กชั่นช่วยใช่ไหมพี่ ใช่ครับ เพราะคันเมื่อกี้คือลื่นเลยพี่ของพี่ใช้ ใช้ได้หมดครับแพดเดิลก็ได้นี่ก็ได้เนี่ยถ้าเกิดเชนก็แล้วก็มีทัชบิฟบิฟมารอ บิฟรอได้โอ้โหแล้วมันไปดึงอย่างเดียวเลยนะ ใช่ครับ แต่ของพี่จะเหมือนต่างกับของน้องเขาตรงที่ว่ามีแท็กชั่นช่วย ใช่ครับทำให้คุมง่าย คุ ครั ม บ ง่ายสมูทกว่า ใช่ครับ อันนี้คือเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปในระ ใช่ บบพว ครั ก บ นี้โอ้โหแต่ไปดีมากเลย ระหว่างคันโยกกับ Paddle Shift พี่ใช้อันไหนบ้าง โอ้จริงอันนี้โยมมันก็มันดีนะครับ ประมาณคนละแบบใช่ไหมครับ ใช่ครับ โอ้แต่ไปดีมากเลยอะเสียงความแทบไม่รู้สึกเปลี่ยนเกียร์เลยอะนิดเดียวอะรู้สึกแบบนิดเดียวโอ้แต่นี่มันก็มันเดียวกันนะโอ้โหโอ้โหไฟโคตรดีเลยอะโอ้นี่รู้เรื่องเลยอะ ใช่ แต่ ครับ มีคันโยกก็เป็นอีกฟิล ก็ นะ แล้วแต่ใช่ครับบางทีผมก็บางทีก็มือก็ว่างๆก็ อ๋ออย่างเงี้ยมีแท็กชั่นนะครับ มีแท็กชั่นมันเลยช่วยเยอะ ครับ ตอนนี้ E20 ใช่ไหมพี่ 20ครับ พี่เปลี่ยนเป็นเพราะมันหาปั๊มยากใช่ไหม ใช่ อ๋อ ครั นี่ บ มีวัดอินเทอร์นอล ใช่ครับ ตอน85นี่คนละเรื่อง โอ้โหใช่ แต่ก็ต้องแลกกันเพราะว่าหานี่ไม่ได้ ใช่เดี๋ยวว่าจะฉีดเมทานอลไดเรกอยู่ครับ โอ้แต่มันสมูทมากเลยอะ ครับ คือถ้าใช้งานก็แทบไม่รู้สึกเลยว่าเปลี่ยนเกียร์ ใช่ครับ โอ้แต่ท่อพี่ก็นิ่มเลยนะ มันก็เปลี่ยนก็กด P หรือกดที่นี่ก็ได้ครับ อ๋อเซตไปแล้ว ใช่ใช่ครับ อันนี้เซตอะไรบ้างพี่อ๋อมีเข้า PRND อันนี้ก็เป็นโหมดแบบนี้ครับสตรีทกดเป็นสปอร์ตเป็นแทร็กเป็นแดร็กครับ อ๋อเป็นลูกกระต่าย ใช่ แล้วก็ อัน คื นี้ อ ก็แบบเป็นแมนนวลอะไรอย่างเงี้ยครับผมใส่ให้มันดูตลกไปกันนะครับ แต่อันนี่เป็นของเกมเหรอพี่ ของเกมครับซิมแจ็คครับเราก็เอามาโมไส้ข้างในมันครับ อ๋อต้องโมด้วยเหรอครับ ใช่ใช่ครับเอามาใช้เลยไม่ได้ครับพวกนี้ต้องแกะโมไส้ข้างในครับ ไม่งั้นฟีลลิ่งไม่ได้ ไม่แกะเพื่อให้มันใส่เพื่อไมโครสวิตช์ให้มันเตะ อ่า ครับ
Turn the key, hear the engine scream. Living out a gasoline dream. Shift the gear, let the rubber burn. Waiting for the sharpest turn. Oh, I'ma get ahead, living in the fast lane. V8 symphony running through my veins. Asphalt highways calling out my name. Without my machine, life's just not the same. Tuning the specs, polishing the chrome. This metal beast is my only home. From 0 to 60, feeling the flight, chasing the shadows. วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเกียร์ ZF 8 HP นะครับตอนนี้เรียกว่าเป็นเกียร์ที่อยู่ในกระแสมากๆครับไม่ว่าจะเมืองไทยหรือว่าเมืองนอกครับจริงๆเมืองนอกเขาเล่นกันมาสักพักหนึ่งแล้วจริงๆพวกพี่ๆเขาก็เล่นมาหลายปีแล้วนะตอนนี้น่าจะเริ่มเจอสูตรสำเร็จที่มันลงตัวมากกว่าเดิมนั่นเองครับเรียกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะจากที่เราลองสัมผัสมาในวันนี้นะครับหนึ่งเลยคือมันใช้งานได้เหมือนรถบ้านเลยสมัยก่อนการที่เราทำรถซิ่งรถ 90 เนี่ยมันก็จะมีเรื่องแบบที่ไม่ค่อยอยากขับเพราะว่าความที่มันขับลำบากเข้าเกียร์เหยียบคลัตช์นู่นนี่นั่นแต่อันนี้ก็คือเหมือนรถบ้านปกติทั่วไปโดยเฉพาะถ้าเราทำแรงม้าที่มันไม่ได้เยอะมากเนอะสัก 300-400 ม้าเนี่ยผมว่าโอเคเลยยิ่งถ้าเราแบบใช้แค่โหมดขับใช้งานเนี่ยเปลี่ยนเกียร์แบบไม่รู้สึกเลยอะสมูทมากเหมือนแบบ CVT นะครับแต่ตอนซัดนี่ก็เอาเรื่องแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แตกต่างนะครับระหว่าง2คันนี้ระหว่างคัน86 เครื่อง K กับคัน iX8 เครื่อง 2J เนี่ยคือคัน iX8 เนี่ยเขาใส่ traction มันทำให้กดได้เต็มที่นะครับพื้นถนนจริงๆก็ค่อนข้างที่จะลื่นเนาะแต่ว่าอันเนี้ยไม่สลิปไม่ฟรีทิ้งเลยแต่อย่างคัน 86 เนี่ยพอเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บก็จะมีการฟรีทิ้งถือว่าการเขาเรียกความรู้สึกในการต่อเกียร์น้อยมากครับแทบไม่รู้สึกเลยแต่ว่าเขามีการตัดคัตออฟเพื่อที่จะให้แบบได้ฟีลลิ่งด้วยแล้วก็เซฟเกียร์ด้วยเวลาสับก็จะเหมือนแบบซีโร่โค้ดจะมีปั้งนิดนึงแต่เจต้องบอกเลยดีจัดนี่พี่ก็บอกว่าตอนเป็น E85 ดีกว่านี้อีกนะพี่เขาจูนเองลองเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลองระบบ traction ไปเรื่อยๆเมื่อกี้ก็เลยลองถามกันว่าถ้าเกิดเราจะใส่ traction เนี่ยมันต้องเป็นรถแบบไหนก็คือรถที่มี ABS นะครับพี่ก็บอกถ้าคันไหนมี ABS เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้ให้กล่องคุยกับระบบ traction นะครับมันจะวัดสปีดต่อล้ออะไรประมาณเนี้ยซึ่งถ้าซินเวียเห็นเมื่อกี้บอกว่าถ้าซินเวียอยากจะมี traction อะไรอย่างเงี้ยนะสมมตินะก็ต้องไปเอาพวกแบบเฟือง ABS เฟืองท้ายเลยได้ของพวกสกายไลน์ที่เขามีอยู่เนี่ยแล้วมาใส่มาทำคือเดี๋ยวนี้มันทำได้หมดเลยนะครับคือรถเนี่ยยุคเก่าแล้วเอาเทคโนโลยีใหม่เข้ามาเนี่ยมันจะทำให้รถเร็วขึ้นแล้วก็สมูทขับใช้งานง่ายนะครับก็อย่างที่บอกนะพวกจริงๆแล้ว BM ที่เรามองว่า400-500 มาแล้วเขาพวกเทคโนโลยีเนี่ยพวกเกียร์พวก traction เนี่ยแหละมันทำให้รถเร็วนั่นเองครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะสำหรับเพื่อนๆที่มองหาสเต็ปประมาณนี้อยู่แรงใช้งานได้ยิ่งถ้าคันไหนท่อเงียบๆนะผมว่าใช้งานได้ทุกวันเลยหลักๆเบสิกนะคร่าวๆก็คือ100,000 ปลายจนถึง 200,000 กลางๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเช่นเดิมจะพยายามหาคอนเทนต์ดีๆมาเสิร์ฟเพื่อนๆเหมือนเดิมครับแต่อย่าลืมกด Subscribe ให้กับผมด้วยวันนี้ไปละบ๊ายบาย Turn the key, hear the engine scream. พี่ก็มีปลั๊กอินบอกปลั๊กอินประหยัดมากเลย หมายถึงว่าปลั๊กอินไฮบริดเหรอครับ ใช่ครับประหยัดเพราะว่าผมแบบไปส่งลูกอย่างเงี้ยไปส่งตอนเช้า30 โลไปกลับมาผมก็ชาร์จกลายเป็นว่าถังหนึ่งน้ำมันผมมาวิ่งได้ 2,000 โล 3,000 โลเนี่ยครับ ใช้ ผมเติมน้ำมันเดือนละครั้งแค่นั้นเองครับ โอ้โห น่าสนใจ อืม แต่ปลั๊กอินไงเราก็ต้องมีวอลชาร์จอีก ใช่ต้องมีที่ชาร์จที่บ้าน นี่ตอนนี้ไอ้นี่ยาริสเอทีฟ GR Sport อยู่ที่บ้านนี่ก็เพลินแล้วอันนี้ก็20 กว่าโลลิตรแล้ว โอ้สบาย เครื่องพัน 1,500แล้วออกตัวจังหวัดไม่เหนื่อยด้วยวิ่งดีไอ้นี่เหนื่อย น้ำมัน ไอ้นี่เหนื่อย 8-9 โลลิตรแค่นั้น แต่มันก็เป็นทางเลือกใหม่เลยนะครับ ทางเลือกใหม่เลย มันไม่ต้องมายกเปลี่ยนเกียร์ หาเกียร์ชนยากประเด็นคือมันดันรับแรงม้าได้ ด้วยก็เยอะแล้วก็แบบมีแบบเบิ้ลได้เบิ้ลออกให้ดูได้ไหมครับ โอเคไม่เบิร์นก็ฟีก็ ไม่ไหว คือนั่งกันไม่ต่างกันเลยพอมีแท็กชั่นกับไม่มีแท็กชั่นนะ ต้องโดน แท็กชั่นแล้ว กล่องมันไม่พอช่องหมดแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นใบใหญ่อยู่แล้ว อ๋อต้องขยับเลย ครับ ให้มันมีสองแคนไปเลยอะไรเงี้ย ไม่พออีกลามอีก ไหนพี่คุยกันอยู่เมื่อกี้ พอได้อยู่ด้วยกันเลย มัก็จะอย่างนี้ไง ลามอีกแต่86ถ้าใส่แท็กชั่นก็ไม่ยากว่ะพวก BRC พวกนี้น่าจะมีอยู่แล้วฮะ ขอให้มีความเร็วมา คือถ้าเกิดแคนเข้าอ่ะมันเป็นแคนอยู่แล้วคือไม่ต้องทำอะไรเลย อื คือ ม ได้เลยทันที
อ๋อง่ายเลย ง่ายกว่าแทนที่เราไปเดินสายนู่นนี่ไม่ต้องเลย แต่ถ้าสมมติเป็นรถ 90 ก็ต้องเดินสายหานู่นนี่นั่นมาแปลง เดินสายมาเข้ากล่อง หา ABS มาแปลงใส่อะไรอย่างงี้ ต้องมีล้อขับเคลื่อนกับล้อไม่ขับเคลื่อนอ่ะต้องมี ต้องมีล้อขับเคลื่อนกับไม่ล้อไม่ขับเคลื่อน เพราะเรามี G sensor ไหมครับ ครับ G sensor เราก็อาจจะว่าเฮ้ยแม่งออกไปทางซ้ายหรือออกไปทางขวามากกว่ากันอะไรเงี้ย อืม เราก็ให้มันมาลดแล้วแต่ ก็คือถ้ามี G sensor มันก็จะช่วย อีกเอามาใส่ใน match channel เพิ่มเข้าไป แล้วก็ใส่นู่นนี่แน่นให้มันบวกลบคูณหารเข้าไปอะไรเงี้ย เหมือนมันจะรู้ว่าล้อฝั่งนี้แรง G โยกไปทางนู้นมันก็จะตบเข้ามาประมาณนั้น แล้วก็สมมติว่ารถความกระดับเครื่องเลย ใช่ อ๋อรถความก็ดับเครื่องให้เลย ตัดไฟไปเลย ใช่จริงๆได้หมดแหละ Mac ECU มันอิสระมันอยู่ที่ว่าเราจะเขียนว่ามันจะทำอะไรมากกว่า คือ จริงๆกล่องมันฉลาด เรียกว่าทุกคนที่ใส่กันนะแม่งใช้กันแบบไม่ถึง 30%เนี่ยครับ คือผมว่า จริงๆมันทำได้เยอะมาก มันไม่ใช่มันอิสระมากกว่าไม่ได้ฉลาดเพราะอิสระ อ่า อิสระแล้วเราก็สามารถเขียนแกนทุกอย่างได้เองอะไรอย่าง เราเขี เงี้ ย ย นโปรแกรมเอง ก็เลย ได้ แบบใช่ตามจินตนาการเรา แต่ก็ไม่ดีก็คือ เปลือง อย่างนี้แหละพี่ไม่ดีอย่างนี้แหละ ไม่แล้วก็อันนี้ด้วยบางทีเราแบบโหถ้าเกิดเราทำเราคนก็จะบอกเฮ้ยอยากได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคิดราคาไม่ถูกนะ อ่า คือกว่าเราจะได้อย่างเงี้ยมัน หมดเยอะ โอ้จะคิดตังค์กันยังไง ค อ่ะ รับไม่รู้กี่เดือนนี่ ใช่ กว่าจะเนียนกว่าจะแบบ อ่า ครบอะไรเงี้ย ใช่จะเอาแท็กชั่นคุมนู่นคุมนี่คุมนั่นคุมทุกอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนแบบไปถึงจูนน้ำมันไฟจบรับตังค์ เรา นะ ก็คิดง่ายไง อ่าคืออันนี้มันต้องลองขับด้วยใช่ไหม ใช่ ถึงจะรู้ว่าเนียนไม่เนียน ใช่ แล้วรถแต่ละคันก็ไม่เหมือนกัน อืม นิสัยเครื่องไม่เหมือนกัน ล้อก็ไม่เท่ากันแล้วใช่ไหม แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันบางคน อ่า ชอบแบบตูดนิด นิดนิดนึงอ่า บางคนชอบแบบเซฟเลยก็มี อ่าพอช่วยมากไปเบื่ออีกแล้ว ใช่ ปลดอีก ปิดแตชั่นซะเลย เข้ากำแพง ใช่อย่างเงี้ยขับแล้วดูน่าเบื่อนะดูไม่มีอะไร มันเหยียบอย่างเดียวเหยียบร้อยจบแล้วครับประคองพวงมาลัย เดี๋ยวพี่อย่าให้มันเสี่ยวมากเลยชีวิตอะ Turn the key, hear the engine scream. Living out a gasoline dream. Shift the gear, let the rubber burn. Waiting for the sharpest turn. Oh, I'ma get it. Living in the fast lane. V8 symphony running through my veins. Asphalt highways calling out my name. Without my machine, life's just not the same. Tuning the specs, polishing the chrome. This metal beast is my only home. From 0 to 60, feeling the flight.